สนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับวันศุกร์แล้ววันศุกร์ที่10 เมษายนนะฮะคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายท่านก็เตรียมตัวที่จะไปเที่ยวสงกรานต์กันแล้วนะครับเอาแน่นอนปัจจัยสำคัญของการออกไปเที่ยวก็คือการเดินทางก็ต้องพึ่งพาน้ำมันจะลดราคาลงมาอีกหรือเปล่านะฮะทั้งที่ตลาดโลกตอนนี้ราคาน้ำมันเนี่ยมันมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆนะครับถ้ามาดูที่ตลาดสิงคโปร์น้ำมันสำเร็จรูปนะครับจาก200ประมาณสัก280-290 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเนี่ยมันตกลงมาอยู่ประมาณสัก100 กว่าๆนะคุณผู้ชมครับแต่ราคาในประเทศไทยหน้าปั๊มของเรายังอยู่ที่ประมาณสัก40ปลายๆนะฮะสำหรับน้ำมันดีเซลต่อลิตรนะฮะคุณผู้ชมครับมีแนวโน้มหรือเปล่าที่มันจะลดลงมาอีกนะครับคาดว่าทางรัฐบาลกำลังดูอยู่นะฮะและบอกว่าก่อนที่จะกลับไปเที่ยวสงกรานต์น่าจะมีข่าวดีออกมาจริงหรือไม่ต้องรอติดตามแต่ที่สำคัญวันนี้ที่สภาเดือดครับใช้คำนี้เดือดจริงๆมีการออกมาแฉคุณรังสิมันต์โรมนะฮะหน่วยกล้าตายแฉและพูดชื่อออกมาด้วยว่าไอ้โม่งกักตุนน้ำมันคือใครโอ้โหมาแรงเหลือเกินนะฮะแล้วมีการเชื่อมโยงไปถึงคนในรัฐบาลด้วยเอาล่ะสิครับจะเป็นอีกคดีหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่ๆวันนี้มาวิเคราะห์ทุกมิติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยยังมีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะพูดเหลือเกินจริงๆอยากจะพูดมาหลายวันแล้วนะครับอยากจะขยายความเพิ่มเติมก็คือที่เกาะพะงันครับเกาะพะงันที่หลายคนก็สะท้อนออกมาบอกว่าตกลงมันเป็นเกาะของประเทศไทยหรือว่าตอนนี้กลายเป็นเทลอาวีฟ2ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะฮะท่านแรกครับสุภาพสตรีนะครับนักวิเคราะห์ข่าวนะครับคุณโบณัฐามหาธนาครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะส่วนซ้ายมือของผมครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะครับคุณเทพไทยเสนพงศ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเขาบอกเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะเขาอินฟลูเอนเซอร์จริงๆเรื่องของการแน่นอนเวลาเขาพูดอะไรเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยคนก็ตามนะมันสามารถที่จะโน้มน้าวให้คนเพราะว่าแม้แต่แฟชั่นค่ะลองดูเสื้อนี่อยากซื้อตามเลยผู้นำทางแฟชั่นด้วยนะครับอย่างนี้ทั้งสองท่านนะฮะเรื่องการเมืองกันก่อนเลยเอาประเด็นที่เกิดขึ้นในสภาคุณผู้ชมครับการอภิปรายใช้คำนี้มันไม่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจนะแต่มันเหมือนคล้ายๆนะคุณผู้ชมครับคือวันนี้เป็นวันที่2ของการแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับคุณผู้ชมแรงสะบัดเลยคุณรังสิมันต์โรมครับบรรยากาศการประชุมกันนะฮะร่วมกันของสภาวันนี้เพื่อพิจารณาคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีวันที่2คุณรังสิมันต์โรมทิ้งทวนด้วยการแฉขบวนการทุนเทาคุณผู้ชมฟังดีๆนะฮะเขาบอกว่าทุนเทาเนี่ยไปพัวพันคนในรัฐบาลและชี้เป้าไว้เลยนะครับว่าคลังน้ำมันเถื่อนที่ถูกจับกุมในจังหวัดอ่างทองเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาจำได้ไหม330,000 ลิตรนะครับจำได้ใช่ไหมครับเขาบอกว่าไอ้ครั้งเนี้ยจริงๆมันของใครรู้เปล่ามันคนในเครือข่ายของเสียตือผมไม่ได้พูดแต่คุณรังสิมันต์เป็นคนพูดนะครับเขาบอกว่านี่ไงมันมีความเชื่อมโยงแต่ทำไมรัฐบาลกลับนิ่งเฉยไม่ขยายผลแล้วยังมีการแฉเส้นทางการเงินอีกนะฮะเงินกู้100 ล้านและเงินบริจาคพรรคดังไปฟังเสียงคุณรังสิมันต์โรมบางช่วงบางตอนกันครับเชิญครับแม้แต่ท่านพิพัฒน์เองก็รู้จักเครือข่ายนี้เป็นอย่างดีเมื่อผมได้อ่านข่าว Next News ผมถึงได้รู้ว่าเครือข่ายเสียตือเนี่ยเขามีความสัมพันธ์เป็นลูกหนี้ของท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการแล้วเป็นลูกหนี้กันไม่ใช่บาท2 บาทมูลค่าเกินกว่า100 ล้านบาทมีสัญญาเงินกู้2 ครั้ง 2 สัญญาต้องสนิทกันขนาดไหนถึงปล่อยกู้กันเป็นหลัก100 ล้านแบบนี้ปรากฏว่าคนในครอบครัวเสียตือได้บริจาคเงินให้กับพรรคภูมิใจไทยไม่เยอะ1 ล้านบาทเขาคงจะมีแรงศรัทธาต่อพรรคการเมืองของท่านนายกก็ได้มาวันนี้ราคาน้ำมันแพงเสียตือถูกสงสัยว่ากักตุนน้ำมันแต่ปรากฏว่าตือคนนี้ไม่มีอะไรมาทำเขาได้ไม่มีการจับกุมไม่มีการดำเนินคดีขยายผลจนอดคิดไม่ได้ว่าวิกฤตที่พี่น้องประชาชนประสบเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากการถอนทุนการเมืองของนายทุนน้ำมันพรรคการเมืองหรือเปล่าที่ผมพูดมาเขารู้กันทั้งยุทธจักรครับท่านพิพัฒน์ทราบดีว่าเสียตือเป็นใครและมีธุรกิจอะไรบ้างไก่เห็นตีนงูอย่างไรงูก็เห็นนมไก่อย่างนั้นถ้ารัฐบาล
ไม่กล้าที่จะเล่นไอ้โม่งก็อาจจะเพราะไอ้โม่งนี่แหละครับที่อยู่ในรัฐบาล คุณโรมได้ตั้งคำถามทิ้งท้ายไว้ด้วยนะฮะดุเดือดเหลือเกินกับการอภิปราย บอกว่าน้ำมันแพงแต่ไม่มีการจับกลุ่มขยายผลน้ำมันเถื่อน เพราะเป็นการถอนทุนคืนให้กับนายทุนพรรคการเมืองใช่หรือไม่ คุณเทพไทย คุณโบเป็นไงครับ ถอนทุนคืนจริงหรือเปล่าอย่างที่คุณโรมเขาตั้งคำถาม โบก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะมีพยานหลักฐานอะไรมาบอกได้ แต่โบคิดว่าการที่ในฐานะผู้แทนราษฎร ครับ ได้รับข้อมูลอะไรมาแล้วมาเปิดประเด็นไว้ เพื่อกระตุ้นให้ทางภาครัฐไปดำเนินการต่อมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ท็อปฟอร์มกลับขึ้นมาแล้วครับคุณเทพไทยหลังจากที่เงียบไปนานนะพรรคประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันแล้วนี่กลับมานะคืนฟอร์มหรือเปล่า ก็ผมว่าอภิปรายทิ้งทวนอ่ะ เอา เปิด แต่ว่า ประเด็นใหม่เลย เดี๋ยวก่อนนะอย่า ข้าม เพิ่ง ช็อ ไป ต ประเด็นนั้นเอาไปททิ้งทวนคือ คือโดยปกติเนี่ยการอภิปรายนโยบายเนี่ย อืม มันไม่ใช่แบบนี้ไง อืม คืออันนี้เนี่ยคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ถ้าดูการอภิปรายะ ทรงนี้ใช่ไหม ทรงนี้ ทรงแบบนี้เนื้อหาแบบนี้การ ครั อบ ภิปรายไม่ไว้วางใจ อืม แล้วเราถามว่าเอ๊ะทำไมอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ในวันที่อภิปรายนโยบาย อันดับหนึ่งก็ผมก็คิดว่าอยู่ที่ประธาน อืม ประธานที่ประชุมนะ ประธานซึ่ง ประธานเขาเป็นคนควบคุมการประชุมเนี่ยคราวนี้ถ้าให้ปล่อยอย่างนี้ถ้าเป็นประธานที่เขาเคร่งครัดเขาก็จะเตือนว่า เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ใช่เป็นวาระของการอภิปรายนโยบาย อ่า นะครับ คราวนี้เนี่ยถามว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจะทำให้เป็นการอภิปรายนโยบายได้ไหมก็ได้เลี่ยงบาลีก็คือว่าคุณต้องอภิปราย และคุณชี้ประเด็นเนี้ยแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับนโยบายข้อไหนอย่างไร น้ำมันเป็นวาระแห่งชาติ ก็โยงไงโยงไปที่นโยบายของรัฐบาลเนี่ย อ่า คือเวลาเขาพูดเนี่ยเวลาเทคนิคการอภิปรายเนี่ยสมมติจะอภิปรายนอกเรื่องปั๊บเนี่ยเขาเรียกขี่ม้าเรียบค่ายนะพอเห็นคนประท้วงปั๊บเนี่ยคุณก็แวะเข้ามาที่เนื้อหาที่ยติอ่ะ เทคนิคเหรอ เทคนิคไง โอเค แวะมาที่ยติ แต่คุณโรมเนี่ยไม่ได้แวะเลยไงออกไปนอกลู่นอกทางก็ฟาดอันนี้อันดับหนึ่งสองนอกจากประธานแล้วนะสองคุณโรมเนี่ยอภิปรายตอน8 โมงกว่าฝ่ายรัฐบาลยังไม่มาไอ้ฝ่ายนักประท้วงยังไม่มาผมช้ามากไงผมยังงงเฮ้ยเอาเทปมาเปิดหรือเนี่ยอภิปรายสดวะทำไม8 โมงกว่าเอากันแล้วจัดการกัน เรา แล้ว ต้องตื่นเช้าไงเราต้อง เขาก็ ตื่น กำหนดเช้าไงคราวนี้ก็ไม่มีรู้ไงฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็ตื่นสายไงพอตื่นสายก็มากระปรี้กระปร่อยพอช่วงหลังๆช่วงปลายคุณรังสิมันต์โรมกำลังจะจบมีนักประท้วงขึ้นมา2-3 คนมาทันพอดีมาทันพอดี โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าโอ้จัดเต็มโรมจัดเต็มทิ้งทวนเลยแหละ คุณโบสะดุ้งกับคำนี้ใช่ไหมบอกทิ้งทวนสะดุ้งคำนี้ คือทิ้งทวนมันเหมือนกับเขาจะไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งโบไม่เคยอยากเห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นโบเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินทางการเมืองในทุกกรณีโอเคแต่ถ้ากลับไปประเด็นเมื่อกี้น่าสนใจที่บอกว่ามันเหมือนอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่บอกว่าเทรนด์เนี้ยมันมีมาตั้งแต่หลังปี 62 ครับ คือพอเราว่างเว้นการมีสภาปกติไป 9 ปีในยุคคสชอะค่ะถ้าจำกันได้หลังปี 62 มาแล้วก็การเกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นนะคะทุกๆครั้งที่มีการอภิปรายไม่ว่าจะอภิปรายอะไรมันจะเป็นโทนของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นสสใหม่แล้วอาจจะไม่ทราบแบบตามที่คุณเทพไทยบอกว่าแต่ละอย่างมันต่างกันนะ เท่าที่โบสังเกตการมาคือมันเป็นอย่างนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นแบบนั้น ซึ่งในมุมของประชาชนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ มันก็ฟังไป แต่ข้อมูลที่คุณโรมเปิดมาคุณโบคิดว่ามันจะมีโอกาสในการที่จะไปขยายผลต่อหรือเปล่า มันก็ควรจะ เปิดขนาด ค่ะ นี้แล้ว มันก็เปิดมาแล้วแล้วมีการเอ่ยชื่อตัวบุคคลอะไรด้วยพาดพิงด้วยเนาะก็ต้องมีความมั่นใจในเบาะแสประมาณนึงแหละแต่คราวนี้เนี่ยได้ข้อมูลมาเนี่ยเป็นข้อมูลจริง หรือว่าเป็นข้อมูลแบบที่ถูกวางยาไหมมันก็มีความเป็นไปได้หลายแบบเนาะสำหรับคนที่ออกมาเปิดเผยเขาก็มีความเสี่ยงของเขาอะค่ะมันก็ต้องสืบสวนกันต่อไปก็ตรงไปตรงมาไม่มีอะไร คิดว่าจะขยายผลไหมครับคุณเทพไทย แน่นอนที่ มัน คิ ต้อ ด ง ว่าจะมีการขยายผลมาตรงนี้ ต้องขยายผลอยู่แล้ว คือคุณโรมก็ตั้งใจที่จะเปิด ผมก็คิดว่าคุณโรมก็คิดอะว่าข้อมูลนี้ที่เขาได้มาแล้วเขาก็รู้ว่าไม่กี่วันหรือว่าไม่กี่วันศาลฎีกาก็จะมีคำวินิจฉัยอยู่แล้ว เพราะปปชไปยื่น อ่า ฟ้อง ใช่นั่นอีกประ อ เด็น ยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาก็คิดว่ามันก็เป็นครั้งสำคัญที่เขาจะต้อง
แสดงออกต่อที่ประชุม ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไม่พูด คุณจะเก็บข้อมูลนี้ไว้ มันก็เสียของไงเหมือนกับบูดไงคุณจะมอบให้คนอื่นพูด มันก็ไม่เหมือนคุณโรม คือคุณโรมก็ต้องยอมรับว่าเขาก็เป็นนักพูดแม่เหล็กอ่ะ ครับ แล้วข้อมูลหลั่งไหลมาก็มาที่เขาเพราะคนที่ให้ข้อมูลก็เชื่อไงว่าถ้าคุณโรมพูดแล้วมันเป็นประเด็นเพราะฉะนั้นก็ให้คุณโรมก็กลัวไม่อยากย้ายมันเสียของเขาก็ระบายออกมาพอระบายออกมาแน่นอนที่สุดแล้วมันก็ต้องมีการขยายผล เราเห็นจากคุณโรมพูดเสร็จปั๊บเนี่ยคนพูดถัดไปคือคุณกรณ์จาติกาวนิชอารมณ์คุณกรณ์ก็ไม่ต่างกับคุณโรมทั้งที่คุณกรณ์ปกติจะเป็นคนเรียบร้อยจะเป็นคนพูดทางเศรษฐกิจนะ แต่ว่าเหมือนกับรับไม้ต่อเลยอ่ะแฉเปิดโปงเรื่องขั้นตอนเรื่องการลดราคาน้ำมันเรื่องอะไรโหสารพัดเลย เพราะฉะนั้นจะมีต่อคิดว่าแน่นอนขยายผล ผมว่ามีต่อ ส่วน ภาคสอง ส่วนจะเป็นวาระสุดท้ายอะไรยังไงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะคุณผู้ชมครับแต่เพิ่มเติมนิดนึงนะฮะคุณโบกับคุณเทพไทยคุณผู้ชมครับก็คือเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะฮะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปชเนี่ยก็ได้ดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลฎีกากรณีอะไรฮะกรณี 44 สสนะครับเอาแบบง่ายๆที่เราเข้าใจกันนะฮะว่าของพรรคประชาชนคืออดีตก็คือเป็นสมัยของพรรคก้าวไกลใช่ไหมก้าวไกลเนี่ยในข้อหาฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับซึ่งถ้าไปดูมันก็จะมีรถตู้ใช่ไหมครับที่ส่งเอกสารของปปชเนี่ยแล้วก็มีเอกสารเต็มสำนวนต่างๆอยู่ในเต็มรถตู้แล้วก็ขนมาย้ายมาเพื่อที่จะให้ศาลนะท่านพิจารณาเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยขั้นตอนต่อไปคือเนี่ยอันนี้เลยคุณโบนี่มาเป็นคันรถเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเอกสารต่างๆในนี้อนาคตของ 44 สสของพรรคประชาชนณตอนนี้นะครับก็คืออดีตเดี๋ยวจะงงนะก็คือมี10ท่านที่อยู่ในสภาณตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นยุคก่อนหน้านี้คือมัน34ที่เคยอยู่ใช่ครับอันเนี้ยมี4ประเด็นหลักที่ทางด้านของปปชร้องให้ศาลฎีกาพิจารณาหรือมีคำสั่ง 1. สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ 2. สั่งให้พ้นจากตำแหน่ง 3. ตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต 4. เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปตอนนี้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลฎีกาแล้วนะครับว่าสรุปสุดท้ายท่านจะมีคำสั่งออกมาอย่างไรสิ่งที่คนจับตาเฝ้ามองก็คือว่าอันแรกก่อนเลยคือจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าคือไม่ได้สั่งคือถ้าศาลไม่สั่งเป็นอย่างอื่นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติสั่งเป็นอย่างอื่นขอมาหยุดปฏิบัติให้แต่สั่งเป็นอย่างอื่นหรือเปล่าถ้าศาลรับและไม่สั่งเป็นอย่างอื่นก็แสดงว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติเขาได้ยื่นคำร้องไว้แล้วว่าขอให้สั่งเป็นอย่างอื่นใช่ไหม ใช่ครับแต่ทั้งหมดนี้มูลเหตุมาจากหลักๆ คือการที่เขาเสนอขอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคดีนี้มันมีความสำคัญกับการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรในอนาคตว่าแทนที่สสเนี่ยจะเสนอกฎหมายได้อย่างเป็นอิสระตามที่คิดว่ามันดีอ่ะเราก็เสนอไปแล้วก็ไปพิจารณากันต่อจากนี้ก่อนจะเสนอทุกคนก็อาจจะต้องชั่งใจว่าไอ้ที่เราคิดว่ามันดีเนี่ยเราจะโดนร้องเรียนแบบนี้ไหมแล้วเราจะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไหมอันนี้มันเป็นเรื่องของอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งใช้อำนาจแทนปวงชนชาวไทยมันเกิดบรรยากาศแบบนี้ขึ้นนี่ก็อัปเดตเรื่องนี้กันนะฮะคุณผู้ชมครับคราวนี้ผมขออนุญาตต่อกลับมาไหนๆคุณรวมพูดถึงเรื่องของน้ำมันแล้วใช่ไหมฮะครับผมต่อเลยนะฮะทั้งสองท่านครับก่อนหน้านี้รัฐบาลนะครับก็มีการบังคับใช้กฎหมายเพื่อลดค่าการกลั่นและลดราคาหน้าโรงกลั่น2 บาทใช่ไหมฮะส่งผลให้ดีเซลลดลงไป2 บาทกับอีก14 สตางค์ไม่ว่าจะเป็นทั้ง B7 และ B20 นะครับแต่ถึงแม้ราคาน้ำมันโลกตอนนี้มันอยู่ในขาลงนะฮะอยู่ในขาลงแต่รัฐบาลยังตัดสินใจไม่ลดราคาหน้าปั๊มก็คือดีเซลก็ยังคงอยู่ที่ประมาณ48 บาท 40 สตางค์ถูกต้องไหมครับแต่เขาเอาส่วนที่มันลดลงมาเนี่ยคือไปลดกองทุนที่สนับสนุนเข้ามามากกว่าเพราะว่าคุณเอกนัทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้สัมภาษณ์บอกว่าเฮ้ยตอนนี้เราต้องใจแข็งนะในเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่ากองทุนน้ำมันน่ะมันติดลบเท่าไหร่เกือบ 60,000 ล้านอ่ะ 56,000 ล้านแล้ววันนี้มันก็น่าจะมากกว่านั้นอยู่แล้วใช่เขาก็เลยบอกเอาอย่างนี้แล้วกันเราต้องอุดรอยรั่วตรงนี้ก่อนก็เลยไปลดเรื่องของการกองทุนเข้ามาเติมตรงนี้เพราะฉะนั้นน้ำมันอ่ะราคามันก็ยังเป็นขนาดนี้อยู่แต่คำถามก็คือว่าคุณโบคิดว่าจะมีข่าวดีลดราคาน้ำมันก่อนสงกรานต์นี่ไหมนี่วันที่10แล้วนะมันไม่ควรนะคะมันไม่ใช่ว่ามันจะมีข่าวดีหรือไม่มีข่าวดีมันไม่ควรเพราะว่าไอ้สถานการณ์ที่น้ำมันลดลงเมื่อวันก่อนนะมันเป็นเรื่องชั่วคราวที่มันจะเกิดขึ้นวันเดียวเท่านั้นแหละเนื่องจากว่า2 ประเทศคู่ขัดแย้งเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะตกลงหยุดยิงกัน
วันนั้นน่ะราคาน้ำมันดิบโลกมันก็เลยลง แต่ไม่ทันข้ามคืนเขาก็ยิงกันใหม่ แล้วแถมเป็นการถล่มหนักด้วย ที่เลบานอน แล้วมันก็ใช่แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ที่เลบานอนด้วยที่อิสราเอลไปถล่มแล้วมันทราจิกมันโศกนาฏกรรมมากๆนะทางอิหร่านเองก็คือปิดช่องแคบฮอร์มุซแบบปิดเลย เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่วันนี้น้ำมันจะลงไปอีก มันมีแต่จะขึ้น มันมีแต่จะขึ้น เพราะว่าสงครามมันไม่ได้จบจริง ต่อให้ทรัมป์เนี่ยบอกว่ามีความพยายาม แต่ว่าท่าทีของมันต้องฟังคู่กันนะท่าทีของทำเนียบขาว Press Secretary ของเขาเนี่ยก็คือยังออกมาพูดจาแบบยุยง บอกว่าอุ้ยเนี่ยทรัมป์พูดแบบนี้อิหร่านเลยต้องคลานเข่ามาหา คือการใช้คำอย่างเงี้ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาตั้งใจที่จะหยุดสงครามกันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนัยยะของมันต่อราคาน้ำมันก็คือมันก็จะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ไต่แบบทางลาดแต่โบคิดว่าในไม่กี่วันนี้มันจะพุ่งแบบนี้ดังนั้นมันเป็นไปได้ยังไงที่น้ำมันไทยจะลด โอเค คุณเทียบไทยมองในประเด็นนี้อย่างไรนะครับ นั่นคือคำถามคุณผู้ชม แต่ผมขออนุญาตพักสักครู่นิดเดียวนะฮะและยังมีประเด็นของพรรคประชาธิปัตย์ด้วย รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อยู่ดีๆ โทษนะฮะ ไปโผล่ร่วมงานกับฝั่งของรัฐบาลทั้งที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นฝ่ายค้านเฮ้ยแบบนี้มันทำได้เหรอและคุณเทียบไทยมองยังไงคุณโบมองยังไงในประเด็นนี้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ Farmhouse Royal Bread สไลซ์หนา เนื้อนุ่ม หอม ที่สุดของ Farmhouse ยกระดับความอร่อยง่ายๆ ได้ทุกวัน Farmhouse Royal Bread Everyday Bread Farmhouse ส่งตรงความสดชื่นถึงบ้านคุณกับมะยงชิดลูกใหญ่ คัดพิเศษจากสวน เนื้อฉ่ำหวานอมเปรี้ยว เปลือกบาง สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ แชมป์เซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขา ส้มสายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ คัดเกรดคุณภาพ สดจากสวนถึงมือ เปลือกบาง เนื้อแน่น หวานฉ่ำ วิตามินซีสูง สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือส้มสายกรอบ อร่อย กับโรตีกรอบจิ๋วหอม หวาน สนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ วิกฤตครั้งนี้เป็นวิกฤตของโลกนะครับ และจะไม่แค่ส่งผลในระยะสั้น และพูดกันตามความเป็นจริง มันอาจจะยืดเยื้อและซับซ้อน วันหนึ่งเปิดช่องแคบฮอร์มุซวันหนึ่งปิดช่องแคบฮอร์มุซเรามีความไม่แน่นอนมาก สิ่งที่สองที่ผมคิดว่าจะเปลี่ยนไป คือวิกฤตพลังงาน ราคาน้ำมันถูกจะไม่มีอีกต่อไปอย่างน้อยในเวลาปีถึง2 ปี การที่โรงงานผลิตน้ำมันผลิตก๊าซธรรมชาติจะผลิตออกมาใหม่ใช้เวลาอีกปีถึง2 ปี ถ้าเราไม่เตรียมความพร้อมใช้เม็ดเงินทุกอย่างทุกบาททุกสตังค์ไปช่วยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเจอวิกฤตซ้อนวิกฤตราคาน้ำมันลงมาเพื่อที่จะเป็นอะไรนะของขวัญสงกรานต์ก่อนคุณผู้ชมกลับไปเที่ยวก่อนที่ประชาชนจะกลับไปเที่ยวคุณโบบอกว่ามันไม่มีเหตุผลที่มันจะไปลดเพราะว่าน้ำมันมีแต่จะขึ้นตอนนี้ มันก็ทะเลาะกันนะ ไอ้ ถึง ที่ แม้ เมื่อ ปาก วาน บอก ลด2 บาท 14 ก็ไม่ควร ก็ไม่ควรลดอันนั้นด้วย2 บาท ควร 14โอเคอ่ะอย่างนี้แต่คุณเทพไทยคิดว่ายังไงว่าจะมีการลดเขาบอกอะไรนะลดเพื่ออะไรลดเพื่อการเมืองทางการเมืองลดราคาน้ำมันก่อนสงกรานต์เพื่อเอาคะแนนทางการเมืองหรือเปล่า คืออย่างนี้ จะมีโอกาสลดไหมครับ คือที่คุณเอกนิติพูดเนี่ย ฮะ
คือเป็นมุมมองของคุณเอกนิติ ซึ่งเขาวิเคราะห์ว่าน้ำมันมันอาจจะมีจะขึ้น เพราะความไม่แน่นอนของสงคราม ในความเห็นผมเนี่ยมันก็มีทั้งขึ้นและก็ลด เพราะว่าความไม่แน่นอนของสงคราม เพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากโดนัลด์ทรัมป์คนเดียว ครับ ที่เป็นตัวปัญหา และเป็นคนบ้า เป็นคนมีปัญหาทางจิต เป็นคนป่วยจิต ผมพูดได้เลยนะจะฟ้องหมิ่นประมาทผมได้ปะ ไม่คุณน่ะสิ่งที่คุณพูดน่ะไปสอดคล้องกับศาสตราจารย์ เรื่อง นักจิตวิทยาของจอห์นฮอปกินส์เนี่ยที่ออกมาแฉมาบอกว่าสมองส่วนหน้าเสื่อมของโดนัลด์ทรั มัน มป์ คือคนถ้าหากว่าไม่ป่วยทางจิตเนี่ยนะ มันก็ไม่พูดคนเดียวอะแล้วก็ก็พูดเองเองวันดีคืนดีมันก็หยุดวันดีคืนดีมันก็จะบุกคือพอถึงเวลามันถอยคือมันยากไงคือมันประเมินยากเพราะฉะนั้นเราไม่แน่ใจ เพราะว่าถ้าสมมติว่าแกถอย สมมุติว่านี่แกอายุก็มากถ้าแกเป็นลมตายไปนะ ก็สงครามก็หยุดใช่ไหมเพราะคนอเมริกาเขาก็ไม่อยากสงครามทั้งนั้นอ่ะ เข้าใจ พอหยุดแล้วนะน้ำมันมันก็จะลด อย่างนี้นะคุณเทพไทยเพิ่มเติมนิดนึงคุณโบ ใช่เขาคุยว่าจะขอหยุด2 อาทิตย์ใช่ไหมจำได้ไหมที่เขาบอกหยุด2 อาทิตย์ อยาก แต่คนที่ไปโจมตีอ่ะ 2 อาทิตย์ แต่คนที่ไปโจมตีไม่ใช่สหรัฐนะแต่เป็นอิสราเอลไปโจมตีเลบานอน ใช่ ซึ่งพอไปโจมตีเลบานอนอิหร่านบอกเฮ้ยเลบานอนมันเพื่อนผมอะแล้วคุณไปโจมตีเลบานอนเท่ากับว่าเฮ้ยก็ไม่จบไงคนที่ไม่จบคือเบนจามิน เบนจามินเนตาญาฮูคู่ หรือ หู เปล่า เขาโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขายอมหยุดสาดกระสุน 2 สัปดาห์ เพื่อให้คนไทยได้สาดน้ำ2 สัปดาห์นี่แหละมันตรงกับพอดีไงไม่ได้สาดน้ำกันไงเขาก็หยุดสาดกระสุนใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่า เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ผมว่า ลดไหมก่อนสงกรานต์ลดไหมคิดว่าน้ำมันจะลดไหมผมเอาแค่เนี้ยคำถามเนี้ยคิดว่าจะลดไหม คือถ้าทางการเมืองเขาก็อยากจะเขาก็ลด แต่ว่าความเห็นผมนะครับ คือผมเนี่ยอยากจะให้ลด ผมนี่คิดแบบชาวบ้านเลยนะ คุณโบบอกไม่อยากให้ลด นี่ จ เขา ริงๆไม่ควรลดแต่ เขาคิดแบบ ณอยกให้ลด เขาคิดแบบนักวิชาการ ผมเนี่ยคิดแบบชาวบ้านง่ายๆเนี่ยกับผมหลักคิดของผมง่ายๆนะ อ่ะ ก็คือว่าผมคิดว่าสถานการณ์สงครามเนี่ยมันไม่มีความแน่นอน และผมก็เชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไปไม่ได้ โลกมันไม่เอาด้วยนาโต้ไม่เอา EU ไม่เอาแล้วเขาก็ล้าเต็มทีหาทางลงเดี๋ยวเขาก็ถอย พอถอยเนี่ยภาวะมันจะเข้าสู่ภาวะปกติ โอเค น้ำมันมันก็จะถูกลง โอเค พอถูกลงเนี่ยปัญหาของผมที่ผมกลัวถ้าน้ำมันมันสูงแบบคุณบอกว่ามันสูงอยู่อย่างเงี้ยนะ ผมกลัวว่าคุณสุปจีของผมเนี่ยมันคุมราคาข้าวของไม่ได้ไม่อยู่พอไม่อยู่มันปล่อยให้ขึ้น พอปล่อยขึ้นพอน้ำมันลดเนี่ยสินค้ามันไม่ลดมันไปค้างเติ่งอยู่ไง ประเด็นนี้น่าสนใจนะคุณ มันไม่ลดผมไม่เคยเห็นอะไรลดประเด็นนี้น่าสนใจนะพอน้ำมันขึ้นสินค้าขึ้นพอสินค้าขึ้นพอน้ำมันลงปุ๊บสินค้ามันไม่ลง ไอ้ที่มันขึ้นแล้วลดเนี่ยมีขึ้นแล้วลงเนี่ยมันมีอย่างเดียว คือ ปากหำ คืออะไร คือไม่รู้อะไรอ่ะนอกนั้นเนี่ยไม่นอกนั้นขึ้นแล้วไม่เคยลงเอาผมพูดอย่างนี้สินค้าขึ้นแล้วเนี่ย โอเค มันสูงขึ้นตลอด โอเค เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าอันในมันถึงที่สุด อันในถึงที่สุดมันทางออกที่ไหนก็คือคุมน้ำมันอย่าให้มันสูงมากเกินไป จนราคาสินค้ามันปรับหมดคราวนี้ผมก็ถามว่าคตรที่ไปบอกว่าลด2 บาทผมเอาละผมอยู่ข้างนอกคุณบอกว่าคุณอย่ามาโม้เลยว่าจะลด12 บาทหรือลด10 บาท ผมจะลด10 บาทไงแต่ว่าผมดูจากข้อมูลจากอาจารย์ปลายพลคุ้มทรัพย์ใช่ไหมคือว่าเป็นนักวิชาการทางด้านพลังงานเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในคตรด้วย แล้วเขาก็ไปนั่ง แล้วเขาก็บอกว่าเขามีการเรียกข้อมูลจากโรงกลั่นอะไรมาหมดแล้ว ความเห็นของเขาควรลด5 บาทได้เห็นไหมอันก็เป็นคนนอกคนกลางนะแต่รัฐบาลลด2 บาท ผมว่า5 บาท คุณกรณ์วันนี้คุณกรณ์ผมว่าน่าจะมีความรู้มากกว่าผมเพราะเขาเป็นรัฐมนตรีกลางเขาว่าเคยบริหารเขาบอกลดได้ถึง12 บาทลดได้12 บาท ผมบอกว่าเอาอย่างนี้ราคาหน้าโรงกลั่นจาก2 บาท3 บาทนะขึ้นไป17 บาท 55 ตังค์นะครับแล้วก็เอาละตอนนี้คุณบอกว่ามันมีค่าขนส่งเพิ่มมีค่าประกันค่านู่นค่านี่นะผมตีแน่ๆว่าลดได้10 บาท 10 บาท 7 บาทคือค่ากลั่นภาษีสารประสามิต6 บาท 90 7 บาทผมไม่ลด7 บาทผมลดได้หมดแบบเวียดนามลดหมดไปเลยเป็น17ภาษีมูลค่าเพิ่มลดอีกค่าการตลาดลดอีกค่าภาษีท้องถิ่นที่อบจจะเก็บตามหัวใจลดอีกเอาแต่เนื้อน้ำมันล้วนๆเนี่ยนะภาษีเนี่ยเอาออกหมดเนี่ยผมคิดว่ามันลดได้เยอะแล้วรัฐบาลก็บริหารไปว่าทำยังไงอย่าให้สินค้ามันขึ้นให้มันอั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะมองว่าเราทำสิ่งเหล่านี้เพื่อไม่ให้สินค้าขึ้น เพราะว่าเวลาสินค้าขึ้นปั๊บมันไม่ลงแล้ว
มันเดือดร้ คุ อน ณเห็นก๋วยเตี๋ยวลงหรือเปล่าล่ะ โอเค คุณเห็นไหมคุณกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะคุณเห็นไหมล่ะ อ่ะอยากให้คุณโบแสดงความคิดเห็นตัวนี้นิดนึงอันนี้คือคุณเทพไทยกำลังมองไปข้างหน้าเลยนะว่าราคาสินค้าถ้าไม่คุมดีๆ มันขึ้นแล้วมันลงยากนะ เพราะคิดว่าประเด็นนี้มันเป็นเรื่องของอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจละ มันไม่ได้มีใครผิดใครถูกหรอก ถ้าเกิดว่าใครเชื่อในแนวว่ารัฐอุ้มรัฐดูแลเนี่ยคือพูดต่อไปในแนวนี้อีกสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นสังคมนิยมได้แล้วล่ะ แต่โบเนี่ยเชื่อในเศรษฐกิจทุนนิยม แล้วโบเชื่อว่าตลาดมันดูแลตัวเอง แต่ในความรับผิดชอบของรัฐเนี่ยรัฐสามารถเข้าไปดูแลกลุ่มที่อ่อนแอได้ด้วยการแจกเงินไปเลยนะคะคือถ้าเราจะบอกว่าราคาน้ำมันขึ้นสินค้าขึ้นตามแล้วสินค้ามันจะไม่ลงเนี่ยโบจะบอกว่าสินค้าจะขายราคาเท่าไหร่มันอยู่ที่ว่ามีคนซื้อหรือเปล่า ถ้ามีคนซื้อเขาขายราคานั้นนั่นคือราคาที่แท้จริงของมันนั่นแหละแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันเกินไปแล้วนะคนไม่มีกำลังซื้อผู้ขายจะทำอะไรผู้ขายจะแข่งกันลดราคาลงมาเองนะคะเพราะฉะนั้นโบเชื่อในกลไกตรงนั้นมันจัดการตัวเองแล้วพูดในเรื่องน้ำมันเนี่ยบอกว่ากดลงไปได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวสงครามก็จะจบแล้วเนี่ยอันนี้มันก็เป็นการคาดการณ์เนอะแต่ว่าในข้อเท็จจริงอันนึงที่มันพิสูจแล้วอ่ะก็คือว่าตัวเลขติดลบอ่ะมันติดลบเกินจุดที่จะรับไหวไปแล้วนะจริงอยู่รัฐบาลเนี่ยจะมีแนวทางที่จะไปขยายวงเงินตรงนั้นให้เป็น150,000 ล้านหรือแสนกว่าล้านอะไรก็ เราเคย ว่า ถึงขนาดนั้น ไปอ่ะใช่แต่ว่าอย่าลืมว่าไอ้วิกฤตครั้งนี้ต่อให้สงครามจะจบ ครับ ราคาน้ำมันยังไม่ได้ลดทันทีนะคะมันจะไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในมือนึงเนี่ยโบคิดว่าเราต้องอยู่กับความเป็นจริง เพื่อไม่ให้มันเกิดอย่างที่คุณเอกนิติเคยพูดตั้งแต่แรกๆอ่ะเกิดวิกฤตแบบต้มยำกุ้งเพราะเมื่อวันหนึ่งเนี่ยมันโฮไม่ไหวแล้วมันปล่อยเนี่ยทุกคนมันไม่ได้เตรียมตัวโบคิดว่าเราก็ต้องให้สังคมอยู่กับภาวะความเป็นจริง โดยหน้าที่ของรัฐเนี่ยคือดูแลกลุ่มเปราะบางวิธีการคือแจกเงินนะคะดูแลภาคขนส่งให้ยังเดินได้ดูแลอุตสาหกรรมหลักๆที่คนทั้งประเทศต้องพึ่งพาอันนี้อาจจะต้องมีการไปอุ้มดูแล SME ด้วยการขยายสายป่านให้เขาเพิ่มสินเชื่ออะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อให้ทุกคนประคองตัวไปได้บนสภาพความเป็นจริงแล้วพอหลังจากเรื่องการสู้รบผ่านไปเนี่ยเวลาต่อไปที่ทุกคนยังต้องยืนระยะเนี่ยทุกคนก็จะค่อยๆปรับตัวไปได้แล้วก็ถึงจุดที่มันสิ้นสุดหลังจากนั้นกลไกตลาดมันก็ดูแลตัวเองอะค่ะเรื่องราคาสินค้าเรื่องอะไรต่างๆอันนี้โบก็ชี้ให้เห็นว่าความต่างมันคืออยู่ที่อุดมการณ์ทางเศรษฐกิจละกันแล้วโบก็อยากจะเสนอในมุมนี้ให้เห็นเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีใครพูดมุมนี้วันนี้โบคิดว่าสังคมคุยเรื่องนี้กันเหมือนกับว่าประเทศเราเป็นสังคมนิยมแล้วอะซึ่งโบคิดว่าถ้าเกิดว่าระบบโครงสร้างเศรษฐกิจมันไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นสังคมนิยมแต่เราจะไปมีพฤติกรรมเป็นสังคมนิยมเป็นพักๆหรือว่าจะไปบีบผู้ประกอบการเป็นพักๆแบบนี้นะผลเสียที่จะตามมามันก็คือความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อประเทศไทยเลยนะถ้าคุณไปทำอะไรที่มันเกินเส้นไป ครับ ค่ะ คุณโบครับต้องบอกว่า 2-3 วันที่ผ่านมามีหลายคนแชร์โพสต์ของคุณนะฮะแล้วก็บอกว่าเฟียสมากมีคอมเมนต์เยอะมากเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของความเฟียสจะเฟียสไปไหนบ้างแหละ นะครับแล้วคุณโบโพสต์มา 2-3 โพสต์คุณผู้ชมครับมี1โพสต์บอกว่าตื่นค่ะขณะที่เมื่อวานนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอภิปรายถึงกับกล่าวถึงใครสักคนในทำนองว่าคนที่เพิ่งไปทำงานกับรัฐบาลได้เพียงสัปดาห์เดียวว่าบุคคลดังกล่าวได้ออกมาต่อว่าพรรคฝ่ายค้านว่าการพูดเรื่องราคาน้ำมันเป็นเรื่องเฉยคุณผู้ชมเขาหมายถึงใครยังไงผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวช่วงหน้ากลับไปติดตามนะครับยังมีประเด็นนายกรัฐมนตรีร้องไห้ด้วยนะฮะร้องไห้ในกรณีอะไรแต่เข้าใจว่าร้องไห้เพราะอาจจะรู้สึกซาบซึ้งกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีตแต่หลายคนก็ตีความว่านี่ร้องไห้เป็นบทบาทมุกอีกมุกหนึ่งหรือเปล่าเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ที่ตอนนี้ทุกถนนทุกสายเนี่ยพุ่งเป้าไปที่ท่านนะพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You ชูการ์ฟรีด้วยนะ ฉ
ลองครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียง แฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว Yummy ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ terodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว Yummy ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหานคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต ไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับถกไปเถียงยังอยู่กับคุณเทพไทยนะฮะแล้วก็คุณโบนะฮะคุณโบนัฐฐานะครับคุณผู้ชมครับเอาละพูดถึงคุณโบ 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีการโพสต์หลายโพสต์เลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาขึ้นมาได้เลยนะฮะคุณผู้ชม หลายคนก็บอกว่าสิ่งที่คุณโบโพสต์เนี่ยก็มีการเขียนคอมเมนต์กันบอกโอ้โหเฟียสมากนะฮะหรือว่าเชยมาก เราจะบอกว่าขอบคุณมากที่เอาโพสต์เต็มมา แต่ว่าไฮไลท์ผิดที่ เอาเหรอ ส่วนที่ควรจะขีดไฮไลท์อ่ะ ยังไง คือตรงกลาง ตรงกลางว่าอะไร ตรงกลาง ปัญหานั่นเหรอ แต่โอเคเอานี้ผมอ่านนะฝ่ายค้านยังหมกมุ่นอยู่กับราคาน้ำมันอยู่เลยเชยมาก ส่วนรัฐบาลที่ลดลงมา 2 บาทก็ประมาณว่าเอาใจคนที่อยากเห็นการลดราคาเลยลดให้ดู แต่ปัญหาโลกวันนี้มันเลยเฟสนั้นไปเยอะแล้วอันนี้ใช่ไหมประโยคนี้ใช่ไหมเขาพูดกันเรื่องจะหาซื้อน้ำมันได้หรือเปล่า ไม่ใช่น้ำมันแพงไหมวันนี้ตลาดเป็นของผู้ขายไม่ใช่ผู้ซื้อทรัมป์เพิ่งประกาศจะทำลายอารยธรรมอิหร่านอาจจะโม้แหละแต่มันมีผลกับทั้งราคาและสป라이น้ำมันคนที่ยังบ่นกับตัวเลข 2-3 บาทตื่นค่ะนี่วันที่ 7 พอมาวันที่ 8 มีไหมมีต่อไหมนี่วันที่ 8 ตื่นแล้วต่อนะ พี่เทพไทยวันนี้โบไม่ได้มีตำแหน่งอะไรกับสบกหมดวาระไปพร้อมกับรัฐบาลเก่าทุกอย่างที่พูดเรื่องน้ำมันเนี่ยพูดในฐานะประชาชนนะคะโอเคแล้วก็บอกในเพจเรามีทุกสีทุกฝ่ายอะไรก็ว่าไปครึ่งนึงก็จะชอบเราครึ่งนึงก็ชอบเราอะไรก็ว่าไปแต่ประโยคสุดท้ายข้างล่างเขียนว่าอะไรนะวันนี้ถ้าไม่พูดความจริงกันตรงๆมัวแต่กลัวคนด่ามันก็แค่อะไรนะเลื่อนปัญหาออกไปข้างหน้าเท่านั้นเองค่ะมีอีกไหมพี่น้องนี่สถานการณ์
ยกระดับรายชั่วโมงฮอร์มุสปิดอีกแล้ววิกฤตน้ำมันมันหนักแน่ถ้าในห้องประชุมสุริยันยังคงคุยเรื่องราคากันอยู่ก็เชยจริงๆนั่นแหละค่ะสอดคล้องกับที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอภิปรายก็พูดถึงใครสักคนในทำนองว่าคนที่เพิ่งไปทำงานกับรัฐบาลได้เพียงสัปดาห์เดียวบุคคลดังกล่าวได้ออกมาต่อว่าพรรคฝ่ายค้านว่าการพูดเรื่องราคาน้ำมันเป็นเรื่องเชยฟังเสียงคุณอภิสิทธิ์แล้วเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์กันต่อสั้นๆเชิญครับ นอกเหนือจากการผมก็ต้องเรียนว่านอกเหนือจากการบริหารผิดพลาดตรงนี้แล้วที่ผมใช้คำว่าหัวใจท่านไม่อยู่กับประชาชนเนี่ยขนาดคนไปทำงานกับท่านสัปดาห์เดียวออกมาต่อว่าฝ่ายค้านว่าพูดราคาน้ำมันเนี่ยเป็นเรื่องเชยผมจะเชยต่อไปครับและผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศก็จะเชยกับผมเพราะยุคนี้ไม่คาดหวังจะเก๋ไก๋หรูหราอีกต่อไปแล้วครับผมก็ต้องเรียนว่านี่นะผมจะเชยต่อไปคุณอภิสิทธิ์พูดอย่างนี้คุณโบเอาโอเค โอเค คุณไม่มีตำแหน่งทางการเมืองอะไรละ ใช่ แต่หมายถึงว่าสิ่งที่คุณโพสต์เนี่ยทำให้หลายคน คุณอ ก็ ภิสิทธิ์อาจจะไม่ได้มาส่องเฟซบุ๊กแล้วก็เห็นโพสต์เต็มหรอก เพราะว่าโพสต์นั้นเนี่ยมันถูกสำนักข่าวหนึ่งก็คือไทยรัฐเนี่ยเอาไปโค้ดแล้วก็หั่นตรงกลางซึ่งเป็นคีย์เมสเซจออกมันคือส่วนที่โบบอกว่าวันนี้เรื่องราคาเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้ว มันคือซัพพลายที่จะหายไป ดังนั้นรัฐบาลจะต้องโฟกัสกับการจัดหาน้ำมันให้ได้ต้องโฟกัสกับการลดการใช้พลังงานแล้วก็ต้องโฟกัสกับการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางกับการประคองอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเมื่อคีย์เมสเซจตรงนั้นมันถูกตัดไปเนี่ยใครก็ตามที่เห็นโค้ดนั้นจากสำนักข่าวที่ใหญ่มากอ่ะก็จะไม่เข้าใจเลยว่าโบกำลังจะบอกอะไรแล้วทำไมเราถึงใช้คำว่าเชยใช้คำว่าเชยเพราะว่าเรื่องราคามันเป็นเรื่องของเฟสที่แล้วมันทำอะไรไม่ได้จริงๆเฟสเนี้ยมันคือเรื่องของ supply แล้วถ้าเกิดว่าฝ่ายค้านเนี่ยยังมัวแต่พูดเรื่องราคาเท่ากับว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ถูกจี้เรื่อง supply เท่ากับรัฐบาลไม่ถูกจี้เรื่องการช่วยกลุ่มเปราะบางไม่ถูกจี้เรื่องการประคองอุตสาหกรรมและ SME เราถึงบอกว่าเชยแต่ทำไมฝ่ายค้านหรือใครๆเนี่ยก็จะพูดเรื่องราคาบอกเข้าใจเพราะว่าสภายุคนี้มันคือสภายุคหลังมี AI ทุกคนเนี่ยไปเซิร์ชหา social listening ว่าวันนี้คนอยากได้ยินเรื่องอะไรแล้วก็ไปพบคีย์เวิร์ดว่าราคาน้ำมันทุกคนก็เลยเดินตาม social listening เพื่อพูดแต่เรื่องราคาน้ำมันโมจะบอกว่าคุณใช้ AI ให้เป็นประโยชน์คุณอย่าไปเดินตามคุณใช้มันเป็นข้อมูลแล้วเพื่อคุณจะหา agenda เพื่อที่จะเดินนำสังคมนั่นคือสิ่งที่โบคาดหวังจากฝ่ายค้านและนั่นคือเหตุผลของสิ่งที่พูดไปมันไม่ใช่เรื่องว่าแบบเชยคือล้าหลังไม่รู้หรือว่าอะไรแต่มันคือคุณตกเฟสคุณพูดปัญหาของเฟสที่แล้วค่ะการหาน้ำมันสำคัญมากกว่านะตอนนี้ตอนนี้ใช่ราคามันผ่านไปแล้วคุณทำอะไรกับราคาไม่ได้คุณทำได้แค่ช่วยคนที่อ่อนแอคุณเทพไทยมองไงในประเด็นนี้คือประเด็นของคุณโบเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาคิดเรื่องราคาเนี่ยเขาไม่สำคัญเขาคิดเรื่องจะช่วยกลุ่มนั่นคือหนึ่งในกลุ่มนะคือความเห็นของผมในการช่วยชดเชยช่วยกลุ่มเปราะบางเนี่ยเป็นมาตรการสุดท้ายเพราะผมรู้นี่ว่าตอนนี้รัฐบาลออกมาตรการช่วย 6-7 อย่างช่วยแรกก็คือกลุ่มเปราะบางก็คือคนจนบัตรคนจนสวัสดิการแห่งรัฐคนละ100ครับเฉลี่ยวันละ3 บาท 30 ตังค์ทำอะไรไม่ได้เลยไปช่วยกลุ่มขนส่งก็ไม่ทั่วถึงไปช่วยผู้รับเหมาที่มีคู่สัญญากับรัฐค่าเคก็ไม่ทั่วถึงผู้รับเหมาที่คู่สัญญากับเอกชนไม่ได้รับการช่วยเหลือคืออันนี้ผมว่ามันช่วยแบบฝนตกเขาเรียกฝนตกไม่ทั่วฟ้าเพราะฉะนั้นผมหลักของผมก็คือ1ที่ผมบอกถ้าตรึงราคาเนี่ยมันช่วยทั้งระบบไงตรึงราคามันช่วยทั้งระบบไม่ว่าคนทั้งประเทศนี้ได้อานิสงส์หมดในการที่จะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะเอาละถ้าหากว่ามันเอาไม่อยู่มันจำเป็นต้องขึ้นราคานะช่วยอันดับ2เนี่ยผมเห็นด้วยกับโครงการคนละครึ่งโครงการคนละครึ่งโดยไม่ต้องลงทะเบียนนะคนไทยทุกคนให้สิทธิ์เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าโครงการคนละครึ่งก็ไม่ได้ง่ายนะคนไม่มีตังค์เติมก็ไม่ได้ใช้นะไม่ใช้ก็คืนกลับมาใครไม่ใช้ก็คืนกลับมาไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้ถือว่าช่วยกับทุกคนแล้วก็ตัวเลขเนี่ย 2,000 หรือ 2,400 ซึ่งเป็นตัวเลขในรัฐบาลอนุทิน1แล้วคุณอนุทินก็หาเสียงว่าเดี๋ยวจะมาเวลาคนทวงถามพอมาแล้วต้องคิดดอกเบี้ยเขาด้วยต้องเพิ่มให้ด้วยเพิ่มก็ดีผมก็เลยบอกอันนี้นะถ้าเอาได้ดูเอา 5,000 ไปเลยโอเคให้ 5,000 แล้วก็ให้กับทุกคน
ใครไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าจะไปถึงกลุ่มเปราะบางเนี่ยซึ่งเป็นขั้นสุดท้าย เพราะผมเชื่อว่าช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเนี่ยมันไม่ทั่วถึงไงมันไม่ได้ โอเค ครบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณโบอธิบายไปก็คือให้ดูเนื้อในนะ ว่าตรงกลางมันคืออะไรกำลังมองข้ามไปแล้วไม่ใช่เรื่องของราคาแต่เรื่องของการหาของ เพราะว่า เอา เรื่อง ให้ ราคานะพูดให้ตกนะ มันอยู่ที่ affordability ด้วยอะ่ะคือคุณมีเงินจ่ายไหมถ้าคุณจะไปอุ้มต่ออคือโบก็ไม่รู้ว่าทุกคนได้ติดตามไอ้ชาร์ตนี้หรือเปล่าที่ Apple เขาอัปเดตทุกวันนะคะ ก็คือชาร์ตที่บอกว่าราคาน้ำมันไทยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของอาเซียน แล้วก็โบคิดว่าทุกคนก็ควรจะคุ้นตากับสิ่งนี้ แล้วก็รู้ว่าราคาน้ำมันไทยมันต่ำที่สุดในคาบสมุทรอินโดจีนอ่ะ โอเค อย่างนี้คุณผู้ชมผมขอเนี่ยคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้ แล้ว เทเลวิชั่นใน YouTube นะสแกน ค่ะ QR Code ครับ Facebook ไปที่ถกไม่เถียงนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันต่อในออนไลน์แบบเต็มๆนะฮะอีกประเด็นหนึ่งนะฮะพรรคประชาธิปัตย์คุณเทพไทยสิทธิ์เก่าพรรคประชาธิปัตย์อยู่ดีๆคนของพรรคประชาธิปัตย์เป็นรองหัวหน้าพรรคด้วยนะฮะ แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย ไม่ผมถามคุณเนี่ยคุณอาจจะแสดงความคิดเห็นได้อยู่ดีทำไมย้ายขั้วไม่ใช่ย้ายขั้วไปช่วยงานอยู่ในทีมของฝั่งรัฐบาลทั้งที่เป็นฝ่ายค้านติดตามในออนไลน์นะครับสำหรับทีวีขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น เลือกสิ่งที่ใช่ ใช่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 มาสวัสดีคุยกันต่อ ครับผม มากันเลย พี่เทพไทย เอาเลยมา พี่เทพไทยไข่กระดกสำนักเทพไทยไข่กระดกพี่โบอันนี้พี่โบจะส่งไปให้ทีมงานไหมอันนี้เดี๋ยวขึ้นแล้วให้พี่โบอธิบายให้เวลาเขาอธิบายนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ครบถ้วนว่าตกลงมันคืออะไรคุณผู้ชมเข้ามานะฮะทักทายกันหน่อยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับจะไปเที่ยวไหนกันหรือยังนะฮะทักทายแบบสารทุกข์สุขดิบก็ได้นะครับทำไมทีมงานของผมทำไมคุณจะวิ่งตัดหน้ากล้อง คุณวิ่งมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะคุณแล้วคุณถอยทำไม คุณยิ่งทำให้แบบเจอคุณก็วิ่งผ่านไปเลยไม่ได้ทำไมทำตัวเป็นจูออนเนี่ยไม่เวลาขับรถบนถนนนะเวลาถ้าเจอวัวนะถ้าเป็นโจกลางทางนะวัวปั๊บเนี่ยถ้าคุณจะหลบวัวเนี่ยเดินหน้า ไม่มีวัวในเวลาถ้าเจอปั๊บเนี่ยมันไม่หยุดนะมันจะเดินไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเราควรทำไงนะแล้วถ้าหมาถอยหลังถ้าหมาเวลาอยู่กันนู้นพอมนุษย์มามันไม่วิ่งหน้ามันจะถอยเขาว่าถ้าเจอวัวเดินหน้าหมาถอยหลังเพราะฉะนั้นเราขับไปเจอวัวเราทำไงก็คนหลบไปทางก็ถ้ามันมาทางนี้เราก็ไปถ้าสมมติมันข้ามมาทางนี้เราก็หมดไปทางนี้ไม่เราต้องหลบซ้ายเพราะมันเดินหน้าถ้ามันข้ามใช่ถ้ามันข้ามทางไหนถ้ามันข้ามมาทางฝั่งนี้เราควรไปทางขวาแต่ถ้าเป็นหมาถ้ามันข้ามมาฝั่งนี้เราควรไปซ้ายเพราะมันจะถอยหลังสัญชาตญาณคนขับรถเฮ้ยจริงเหรอจริงสังเกตดูมันอย่างนั้นเหรอคุณผู้ชมจริงก็เปล่าเนี่ยสิ่งที่พี่เทพไทยพูดนี่วิเคราะห์กันแบบเมามันมากถ้าเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณเทพไทยพูดเมื่อสักครู่นี้ครับว่าถ้าวัวข้ามถนนมาพอเราขับรถมาเจอมันปุ๊บเนี่ยมันเดินหน้ามันไม่ถอยหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเดินไปทางไหนเราต้องไปฝั่งตรงข้ามเพื่อหลบมันอันนี้คืออุปมาเรื่องอะไรป้าตามไม่ทันแต่ถ้าหมาทฤษฎีวัวเฉยๆแต่ถ้าหมาข้ามถนนมาปุ๊บพอมันเจอรถมันตกใจมันไม่เดินหน้าต่อมันจะถอยหลังเราก็เลยต้องไปในเพราะจะได้ไม่ชนเราจะได้ไม่ชนมันจริงเปล่าถ้าเห็นด้วยกับคุณเทพไทยกด 1นะฮะไม่เห็นด้วยกด2อะไรเนี่ยไม่เกี่ยวกับรายการหรือไม่ก็ไปลองดูกันแล้วตอนเย็นแล้วมาบอกลองดูกับใครกับหมาขับหมาเนี่ยเดิมเยอะแยะมันต้องถนนกับวัวใครคุณผู้ชมพร้อมทีม5 4 3 2กลับเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับจบไปถึงในช่วงของออนไลน์ยังอยู่กับ2ท่านครบนะฮะคุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับแล้วก็คุณโบนัฐฐามหัฒนานะฮะพูดคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมเอาแหละคุณโบเดี๋ยวให้โอกาสอธิบายเรื่องของราคาน้ำมันในอาเซียนที่คุณเปิดใน iPad เมื่อสักครู่นี้ทีมงานเรามีใช่ไหม
เปิดมาแล้วให้คุณโบเขาอธิบายเพราะคุณโบเขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะที่ฉันโพสต์เนี่ยที่บอกว่าเชยเนี่ยคือไม่ใช่บอกว่าคุณล้าหลังอะไรนะแต่กำลังจะบอกว่าไอ้ที่กำลังถกเถียงเรื่องราคาน้ำมันอ่ะมันเป็นเรื่องเฟสแรกไปแล้วเฟส2ตอนนี้คือคุณจะเอาน้ำมันจากที่ไหนดีกว่าเรามาคุยเรื่องไปข้างหน้าดีกว่านี่คุณผมสรุปง่ายๆแบบนี้นะแล้วคุณโบก็เลยบอกเนี่ยฉันมีตารางเนี่ยอันนี้ต้องการสื่ออะไรฮะตารางนี้จะบอกว่าราคาน้ำมันของไทยหน้าปั๊มอะค่ะมันต่ำจนไม่รู้จะต่ำยังไงแล้วแต่แน่นอนเราไม่รู้สึกว่ามันต่ำหรอกเพราะอย่างเราไปเติมน้ำมันเราก็ต้องจ่ายมากเราก็ต้องรู้สึกว่ามันแพงขึ้นใช่แต่ที่บอกว่าต่ำเนี่ยมันหมายถึงว่ามันต่ำกว่าราคาของความเป็นจริงไปเยอะเพราะว่าเราใช้กองทุนน้ำมันเนี่ยอุ้มอยู่แบบเป็นก้อนใหญ่มากบางคนบอกว่าให้ไปบีบกับโรงกลั่นเพิ่มอะไรเพิ่มเนี่ยโบจะบอกว่าคุณไปทำสิ่งเหล่านั้นมันได้ก็สัดส่วนนิดเดียวมันไม่มีนัยยะอะไรเลยกับสถานการณ์ณวันนี้ที่ราคามันพุ่งกันไปหลากหลายหลาย10 บาทนะคะสิงคโปร์เนี่ยเขาขายอยู่ที่118 บาทดูฝั่งดีเซลอันนี้โบไม่แน่ใจว่านั้นมันของวันไหนเนอะของโบมันก็อาจจะตั้งแต่วันที่9อะเนอะก็คือดีเซลหรือให้ดูฝั่งไหนให้ดูฝั่งไหนถ้าดูจากนี้โอเคแต่โบใส่สั้นเดี๋ยวนะโบเขียวๆดีเซลโบต้องดูจากตรงนี้เนาะดีเซลนี่อันนี้คือราคาของวันที่10 เมษาซึ่ง10 เมษาเนี่ยคือวันที่น้ำมันดิ่งลงวันที่10 เมษาน้ำมันดิ่งลงแล้วประเทศไทยเนี่ยก็ลดลงไปนิดหนึ่งในขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาลดราคาลงไปได้เพราะว่าที่ผ่านมาราคาเขาสะท้อนความเป็นจริงมากกว่านั้นพอวันที่10เนี่ยประเทศไทยก็เลยยังอยู่ท้ายตารางแต่ว่ายังเหนือเวียดนามแต่พอจะว่าก่อนหน้าวันที่10เนี่ยไทยเนี่ยต่ำสุดในตารางยกเว้นอินโดกับบรูไนที่ต่ำกว่าเราแล้วอินโดกับบรูไนเนี่ยเป็นประเทศที่เขาขุดน้ำมันเองได้ถูกไหมคะประเด็นก็คือว่าน้ำมันของไทยเนี่ยถูกอุ้มจนกระทั่งราคาไม่สะท้อนความเป็นจริงในแกปที่ใหญ่มากในแกปที่ใหญ่มากจนกระทั่งไม่ว่าคุณจะทำอะไรในวันนี้คุณไม่สามารถที่จะดึงมันลงมาได้เข้าใจป่ะคือทุกวันนี้ไอ้เงินกองทุนเนี่ยอุ้มอยู่เนี่ยประมาณน่าจะแต่20 บาทในทุกๆวันตอนนี้ลดลงละก่อนหน้านั้นมันคือประมาณ20อย่างวันที่ขึ้นเราตกใจกันวันที่ 3.50 บาทที่ขึ้นวันนั้นจริงๆแล้วมันต้องขึ้น9 บาทกว่าเขาก็ขึ้นแค่ 3.5 เขาก็เอาเงินกองทุนมันเติมเข้าไปใช่เพราะฉะนั้นเงินกองทุนเนี่ยมันอุ้มอยู่วันละ1,000 กว่าล้านทุกวันประมาณ 1,500 ล้านหรืออะไรมันขึ้นไป 2,000 กว่าล้านก็ไม่ไหวกันแล้วเนี่ยก็เลยต้องใช่ดังนั้นไม่ว่าจะอย่างไรไม่ว่าวันนี้ราคาน้ำมันจะลงมาเนี่ยไอ้ราคาน้ำมันไทยก็ยังไม่สามารถลงได้ถ้าตรงไปตรงมานะเอาอย่างนี้แสดงว่าราคาของเราผิดเพี้ยนไปใช่ไหมผิดเพี้ยนไปมากๆมันควรจะแพงกว่านี้ใช่ไหมถ้าสมมติไม่มีการอุ้มใช่ถ้าไม่มีการอุ้มนี่มันไป60 บาท80แล้ววันนี้เนี่ยลาว77 บาทกัมพูชา66ฟิลิปปินส์แสดงว่าคุณโบเดี๋ยวแป๊บเดียวก่อนที่ผมจะไปที่ประเทศไทยคุณแสดงคุณโบกำลังจะบอกว่าเฮ้ยกำลังจะบอกว่ามันจ่ายไม่ไหวมันจึงลดไม่ได้โอเคกองทุนเข้าไปอุ้มอะไรมากไม่ไหวใช่แล้วต่อให้คุณจะไปพูดถึงราคาโรงกลั่นเนี่ยไปบีบคอแทบตายลดมาได้2 บาทมันได้แค่นั้นไงคะมันได้แค่นั้นดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาจึงต้องไปโฟกัสในส่วนที่มันแก้ได้จริงไม่ใช่ในส่วนที่มันแก้ไม่ได้อย่างเรื่องราคาแต่คุณเทพไทยบอกเฮ้ยคุณไปแก้ที่ไปบีบที่โรงกลั่นได้เนี่ยเพราะแต่ก่อนค่าการกลั่นของคุณเฉลี่ยแค่เดือนแค่ประมาณสัก2 บาทสูตรในการคำนวณทั้งหมดเนี่ยมันเป็นค่าของอุตสาหกรรมที่เขาใช้กันทั่วโลกต่อให้จะบีบได้ยังไง variation มันไม่มากขนาดนั้นมันพูดตัวเลขในจินตนาการได้มันทำจริงไม่ได้เนี่ยทำมาสุดๆแล้วคือ2 บาทไงคุณผู้ชมเห็นด้วยยังไงถ้าเห็นด้วยก็พิมพ์1มาหน่อยนะฮะอยากรู้เหลือเกินอย่างพิมพ์เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณโบพูดไหมระเบียบของอุตสาหกรรมนี้ในโลกนี้แหละมันไม่ใช่สิ่งที่ประเทศไทยเนี่ยจะไปทำอะไรกับมันได้มากนักนั่นไงคือผมเข้าใจที่คุณโบพูดนะแต่ว่าแน่นอนแหละถ้าเราดูราคาน้ำมันเนี่ยแต่ละประเทศมันไม่เท่ากันแล้วเราก็อยู่ข้างต่ำครับผมว่ามันอยู่ที่บริบทหรือการบริหารของผู้บริหารหรือว่าในประเทศนั้นๆเพราะว่าบริบทของประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกันไงสิ่งแวดล้อมมันไม่เหมือนกันครับอย่างเราอย่างลาวมัน77 บาทเนี่ยนะคือลาวมันไม่มีโรงกลั่นไงมันเอาจากของเราไงคราวนี้โรงกลั่นเราเนี่ยตอนนี้อันนี้พูดนะคือผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะเราเป็นนักการเมืองแต่ว่าโอเคเราก็ฟังดูเนี่ยคือเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าโรงกลั่นไทยเนี่ยมันค้ากำไรเกินควรมานานแล้วหลังตั้งแต่ยุคพลเอกเปรมแล้วก็ให้มาลงทุนมีแรงจูงใจให้มาลงทุนแล้วก็ให้เทียบราคาใช้มาตรฐานราคาของสิงคโปร์ซึ่งอาจจะทำให้
ช่องว่างเนี้ยมันได้กำไรเยอะแล้วก็เหมือนกับให้คนมาลงทุนไง มันก็เลยจูงใจ จูง เขา ใจมา อยากจะมาลง แล้วค ทุ ราน วนี้เขาก็บอกว่ามันเหมือนกับว่านานแล้ว พอแล้วแล้ว ปรับโครงสร้าง ปรับโครงสร้างเสียคราวนี้เนี่ยบางคนก็บอกไอ้รับขอบริจาค ซึ่งผมว่าบริจาคมีนายทุนใจบุญนะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะหรอก ถ้าคุณไม่เอากฎหมายไปควบคุมนะก็ปฏิรูปโครงสร้างเสีย แล้วในวันนี้เนี่ยไอ้ที่เราบริหารหรือว่าชดเชยจนราคาน้ำมันมันต่ำเนี่ยเพราะเรารู้ไงว่าสภาพของสังคมไทยเนี่ยถ้าไปปล่อยเหมือนกับสิงคโปร์ไปสิงคโปร์เนี่ยชีวิตความเป็นอยู่รายได้เขามัน ใช่ ต่างกัน ก็มีคนสะท้อนกลับมาคุณโบบอกเฮ้ยคุณไปดูสิว่าค่า ก็ ครอง สิง ชี ค พ โป ของ ร์มัน เขา ถึง100 กว่าบาทแล้วเราถึงเป็น 47 บาทอยู่นี่ไง มันยังไม่ห่างกันมากพอหรอโบคิดว่ามันต้องพอแล้วนะไอ้ความรู้สึกว่ามันจะทำอะไรกับราคานี้ได้อะโบพูดจริงๆนะคือโบพูดอย่างเงี้ยมันไม่มีใครชอบฟังหรอกแต่ว่านี่คือความจริง เพราะฉะนั้นเอางี้ คือเราห่างกับเขาอยู่60 กว่าบาทจะ70 บาทแล้วนี่ยังไม่เรียกว่าต่ำเรียกว่าอะไร หมายถึงว่าคุณโบกำลังจะบอกว่านี่มันต่ำเกินไปไงกำลังจะบอกว่า คือมัน ควรจะ ต่ำอยู่แล้วไม่งั้นกองทุนน้ำมันไม่ติดลบขนาดนั้นแต่มันมากกว่านี้ไม่ได้ คือบอกว่าฟังที่คุณเอกนิติพูดนั่นแหะถูกต้องเขาจึงจะต้องไปเน้นที่การใช้งบประมาณของรัฐเนี่ยไปช่วยกลุ่มเปราะบาง แล้วที่เหลือเนี่ยเราต้องอยู่กับความเป็นจริง แสดงว่า40 กว่าบาท50 บาทนี่คือใกล้เคียงความเป็นจริง คือประเทศไทยเนี่ย งไม่ค่อ มันโอบอุ้มกันมาตลอดจนกระทั่งมันไม่เคยอยู่กับความเป็นจริง มันจึงปรับตัวไม่ได้ วันนี้สถานการณ์มันบีบให้ที่สุดแล้วเราจะต้องปรับตัวได้ แล้วหลังจากนั้นแหละมันจึงจะพัฒนาได้ ไม่งั้นมันจะอุ้มตลอดไปอย่างนี้ได้ยังไง มันก็ต้องมันอุ้มตลอดไปไม่ได้ไงคุณเทพไทย คือไม่อันนี้ปัญหาของผมมันคือเฉพาะหน้านี้เฉพาะตอนนี้ เฉพาะหน้านี้นะ หลังจากนี้เข้าสู่ภาวะปกติเขาก็ปรับโครงสร้างใหม่หรือจะทำยังไงก็แล้วแต่คราวนี้ผมก็เข้าใจนะคุณเอกนิติเขาบอกว่าถ้าหากว่าไปลดภาษีสามสามิตมากเนี่ยมันก็จะไปประมาณไปพวกไอ้พวกเปราะบางได้รับการเดือดร้อนอะไรเงี้ยนะคือเอาอย่างเงี้ยงบประมาณของรัฐเนี่ยมันเหมือนกับกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวากระเป๋าขวาคุณจะบริการสมมติว่าคุณตัดงบนี้เพื่อที่จะให้น้ำมันลดแล้วคุณก็ไปหาตัวอื่นมาชดเชยได้ไหมอ่ะแล้วก็หมายความว่าพอเสร็จภาวะวิกฤตแบบเนี้ยแล้วคุณมาเกลี่ยกันใหม่มาเอากองทุนติดลบเท่าไหร่คุณก็หาคือกองทุนมันไม่ใช่ไม่เคยติดลบก็ติดลบเยอะมาก แล้วก็พาคืนมาได้ ในสถานการณ์ปกติ แล้วตอนนี้ไม่ปกติไง อันนี้มันไม่ปกติไงพอไม่ปกติผมก็คิดว่าอะไรที่มันขูดได้ที่มันกดได้เนี่ยมันควรจะกดเพราะบางประเทศเนี่ยเขาลดจนเหลือแต่เนื้อน้ำมันจริง ๆ เพื่อที่จะให้มันผ่าน ประ วิก เท ฤต ศ นี้ ไห ไป น ได้ อะคะ วันนี้อย่างเวียดนามบางคนก็บอกเวียดนามเขา15 วันเขาแค่ลดแค่15 วันอ้าวก็15 วันก็ลดไปเถอะกี่วันก็แล้วแต่ประเทศมันไม่เหมือนกัน เวียดนามเนี่ยนะตอนที่ลดภาษีมาแล้วยังแพงกว่าของเราอยู่เลย มันเพิ่งจะมาต่ำของเราไอ้เมื่อวานนี้ในวันที่ราคาน้ำมันดิบมันดิ่งลงเท่านั้นเองเพราะจะบอกว่าวันนี้มีหลายคนเนาะบอกว่าเอ้ยประเทศโน้นก็ลดภาษีประเทศนี้ก็ลดภาษีญี่ปุ่นทำงนญี่ปุ่นทำนี้คือทุกประเทศที่ทำมาเนี่ยทำแล้วเนี่ยราคายังสูงกว่าเราอยู่เลยอันนี้คือความเป็นจริง ได้เพราะต้นทุนเขาอาจจะแพงกว่าไงคือหลักไปอย่างนี้ให้เราลดจะลดเท่าไหร่จะแพงเท่าไหร่มันไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่ละประเทศนะเพราะว่าต้นทุนมันต่างกันของแต่ละประเทศใช่ไหมข้าวเงินอะไรมันก็ต่างกันเยอะ แต่ว่าโอเคถ้ารัฐบาลพยายามที่ว่าโอเคทำถึงที่สุดแล้วกรณีคตรใช่ไหมคตรที่อาจารย์พลายพลไปบอกว่าแกบอกว่าลด5ได้เนี่ยนะเนี่ยอาจารย์พลายพลบอกว่าแต่แกบอกว่ามันมีคนขวางอยู่คนกลุ่มหนึ่งซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วเพราะผมดูโครงสร้างกรรมการชุดนี้เนี่ยมันมี12 คนไง ถ้าสมมติอาจารย์ท่านนี้บอกว่าลด5ได้มันก็อย่างน้อยก็ยังช่วยมันก็ยังดีกว่า2 บาทใช่ไหมถ้าลด5 บาทแน่นอนมันดีกว่าแล้วอาจารย์พลายพลเนี่ยผมว่าแกก็น่าจะมีความรู้มากกว่าผมนะในเรื่องนี้นะคือการนี้ผมดูโครงสร้างเพราะอะไรในโครงสร้าง12 คนที่นายกอนุทินตั้งนะฝ่ายการเมือง3คนกลาง4ข้าราชการประจำ5ข้าราชการประจำอธิบดีปลัดส่วนใหญ่เนี่ยผมไปดูแล้วหมวกอีกใบหนึ่งก็เป็นประธานบอร์ดโรงกลั่นประธานบอร์ดเยอะแยะไปหมดไงมันเลยทำให้อาจารย์พลายพลเนี่ยแฉออกมาว่าเฮ้ยผมถูกขัดขวางความเห็นผมไงโอเคคุณเทพเข้าใจคุณเทพไทยแล้วคุณเทพบอกยังไงโอเคเข้าใจสถานการณ์แหละแต่ขอให้ไปให้สุดกว่านี้ได้ไหมเพื่อช่วยสุดกว่านี้คุณโบมอง โบคิดว่ามันเกินจุดที่สุดของมันไปแล้วมันเกินจากจุดที่ควรเป็นไปเยอะแล้วด้วยซ้ำคุณจำได้ไหมว่า2 วีคแรก2 สัปดาห์แรกอ่ะคือตรึงราคาไว้เลยอ่ะคุณคิดว่าตรงนั้นน่ะมันเสียหายไปเท่าไหร่
มันก็ติดลบสุดๆแล้วอ่ะเราก็เสร็จแล้วพอเริ่มปล่อยโอ้มาทีละ50 สตางค์50 สตางค์มันจึงลบลงไปไม่สิ้นสุด คราวนี้ไอ้ลบลงไปเนี่ยหรือแม้แต่จะตรึงก็ตามเนี่ยถ้าสถานการณ์นะมันจะจบเร็วแล้วมันกลับมาเป็นปกติอันเนี้ยตรึงได้ แต่ว่าพี่ทินลองดูสถานการณ์วันนี้เนาะอ่านข่าวต่างประเทศก็ต้องรู้มันลากยาวแม้กระทั่งหลังสงครามจบ น่าจะยาวหลายปีอะ ใช่เพราะว่า ผมบอกได้เลย งานนี้มันไม่ใช่แค่สู้รบแล้วน้ำมันออกมาไม่ได้ แต่ว่ามันคือว่าแหล่งผลิตน้ำมันบางจุดมันถูกทำลาย ถูกครับ อันนี้เห็นด้วยที่คุณพูด ดังนั้นเมื่อมันไม่จบเร็วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปกดโบถามว่าถ้ามันกดได้ทำไมรัฐบาลจะไม่กดทุกรัฐบาลอยากเอาใจประชาชน การจะปล่อยราคาขึ้นไปมันต้องใช้ความกล้าหาญทางการเมืองวันนี้เราถามว่ามีความกล้าหาญแค่ไหน ที่จะปล่อยขึ้นไปแล้วแบนเดจสถานการณ์ดูแลประชาชนที่เดือดร้อนให้ได้ด้วย และมันต้องการความกล้าหาญ มันต้อง ที่จะลด การ ราคาลงมากดราคาลงมาด้วยเหมือนกันนะต้องกล้าหาญเหมื ไม่ อนกันนะ กดราคาน้ำมันเนาะ ไม่กดราคาค่าการกลั่นอะไรพวกนี้ไงที่บอกว่าตอนนี้ลด2 บาทไงจริงๆมัน เพ ลด ราะว่า 5 บาท นั้น ได้ มันอยู่ในเรื่องของการพูดคุยที่อยู่ได้ในกรอบของกฎหมาย มันทำได้คือโดยปกติแล้วเนี่ยรัฐเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปแทรกแซงเรื่องการตั้งราคาของเอกชนได้ ยกเว้นว่าคุณจะมีเงื่อนไขที่มีด้วยกันมาแต่ต้น ซึ่งในเคสนี้ไม่มี แต่ว่าเอากฎหมายพิเศษมาใช้ พรก 2516 ใช่ ซึ่งตรงนั้นบอกก็ยังไม่ได้ไปศึกษาอินดีเทลนะว่ามัน ว่าได้หรือ ทำอะไร ไม่ได้ ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่ว่าตั้งต้นมาอย่างที่เมื่อกี้พี่เทพไทยเขาเมนชั่นมาเรื่องสมัยพลเอกเปรม ที่ ครับ เราเนี่ยเปิดสัมปทานโรงกลั่น แล้วก็ให้เขาเข้ามาประมูล แล้วมันต้องอยู่บนเงื่อนไขที่ว่าเขาต้องส่งออกได้ เพราะถ้าไม่งั้นเขาไม่มีใครมาตั้งโรงกลั่นหรอก เขาจะมา ค่ะ ตั้งทำไม พอเขาส่งออกได้ปุ๊บเนี่ยฮะ เรื่องของการตั้งราคามันจึงต้องไปอิงตลาดกลาง มันไม่ใช่ตลาดสิงคโปร์นะ มันคือตลาดกลางที่สิงคโปร์ และตลาดกลางในโลกนี้มันก็มีอยู่3จุดหลักๆ ถูกไหมที่สหรัฐที่ดูไบแล้วก็ที่สิงคโปร์ เราอยู่โซนนี้เราก็ใช้ตลาดกลางสิงคโปร์ทำไมถึงอ้างอิงราคาตรงนั้น เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีการซื้อขายกันเยอะจนกระทั่งราคามันสะท้อนดีมานด์ซัพพลายที่แท้จริง มันเป็นราคาที่สะท้อนความเป็นจริง ทั้งภูมิภาคก็เลยไปอ้างอิงตรงนั้น ยกเว้นเกาหลีเหนือ ครับ ทุกอย่างอ่ะมันมีที่มาที่ไป มัน ครับ เป็นระเบียบของอุตสาหกรรม ครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ประเทศไทยจะไปทำอะไรได้ตามอำเภอใจ รับฟังเหตุผล คุณผู้ชมร่วมจัดรายการไปกับผม เห็นด้วยกับคุณโบกด 1 เห็นด้วยกับคุณเทพไทยกด 2 เห็นด้วยกับผมกด ให้ด้วย 3 คือไม่คือเอางี้คือผมเนี่ยเข้าใจนะคุณเอกนิติพูดอะว่าเราต้องยอมรับสภาพว่า2 ปีอะอย่างน้อยก็แบบว่าเหมือนกับว่าแหล่งน้ำมันมาถูกทำลายอะไรไปเยอะอย่างที่คุณว่านะครับ ผม คือความเห็นผมเนี่ย ครับผม คิดว่าตอนนี้เนี่ยผมเห็นบางจากซีอบางจากเขาก็ไปหาน้ำมันจากที่อื่นได้มาเยอะแยะแล้ว ตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ได้ คราวนี้ความเห็นของผมก็คือว่าไอ้ที่มันพังมากที่สุดก็คือที่อิหร่าน ครับ ที่ประเทศอื่นมันยังก็ไม่ได้พังในซาอุอะไรมันก็ยังใช้ได้เยอะแยะเราก็ไปซื้อมันไม่จำเป็นต้องซื้อที่ตะวันออกกลางด้วยซ้ำไป รัสเซีย ก็มีอะไร ราคาก็ขึ้นไงราคา เอา ขึ้น ก็โอเคแต่ภาวะปกติเนี่ยผมว่ายังไงเนี่ยนะมันก็ลงหมดแหละ อันนี้มันเป็นหน้าสงครามก็ธรรมดาไง โอเค ผมก็เลยว่าเราอึดไหมล่ะ เราสู้ไหมเราบริหารได้ไหมใช้ศิลปะหน่อยได้ไหมถ้าอย่างนั้นถ้าให้ปล่อยตามกลไกแล้วเราจะมีรัฐบาลไปทำไมคุณทิน ให้นายกลไกบริหารประเทศไม่ดีกว่าเหรอน าย คุ ก ณ ลไก ไม่ใช่ ใครคือนายกลไก บอกคิดว่ารัฐบาลไม่ได้มีหน้าที่ไปเลี้ยงดูประชาชนทุกคน แต่รัฐบาลมีหน้าที่ทำให้ระบบเนี่ยมันประคองตัวแล้วทุกคนเนี่ยอยู่ได้ โดยที่เมื่อมีกลุ่มเปราะบางที่เขาไม่ไหวจริงๆเนี่ยรัฐเนี่ยมีหน้าที่รัฐอุ้มทุกคนไม่ได้ เพราะว่ารัฐเอาเงินจากไหนก่อน รัฐก็เอาเงินจากเราเนี่ยแหละ เราจ่ายมากขนาดที่รัฐจะอุ้มทุกคนได้เหรอ อันนี้เราเอาความจริงมาคุยกันเนอะมันอาจจะฟังดูไม่ลื่นหูเนอะแต่เราจะบอกว่าโอ้ถ้าเกิดว่ารัฐช่วยลดราคาน้ำมันไม่ได้ก็ไม่ต้องมีรัฐบาลสิมันไม่ใช่ เพราะว่านี้มันตรึงไว้เยอะขนาดนี้แล้ว ไม่ใช่รัฐไอรูผมรัฐบริหารไง คิดบริหารว่าทำยังไงจะช่วยได้อะไรเงื่อนไขอะไรที่ดีที่สุดให้รัฐมาอุ้มเนี่ยผมไม่ได้ต้องการรัฐต้องอุ้มเนี่ยอะไรที่ตัดสินใจในเชิงนโยบาย โอเค ตัดสินใจได้ก็ต้องทำ ซึ่งอันนี้เราเข้าใจว่าเดี๋ยววันที่ 11 เมษายนคุณเอกนิติจะแถลงมาตรการถูกไหมบอกว่ารอดูตรงนั้นน่ะเรามาวิจารณ์กันว่าอันเนี้ยตอบโจทย์หรือยังอันเนี้ยช่วยคน โอเค ได้พอสมควรหรือยัง งั้นเดี๋ยวกลับมาอีกไหม
มาวิเคราะห์มาวิจารณ์ไหมว่านโยบายของท่านเอกนิติจะว่ายังไง แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะไปสรุปประเด็นนี้แล้วผมไปประเด็นอื่นเพราะยังมีประเด็นสำคัญอีก 2-3 ประเด็นนะฮะเอาอย่างนี้ให้เป็นข้อมูลแล้วกันนะคุณผู้ชมครับคุณชัยชนะเดชเดโชสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตั้งคำถามถึงเรือไทยนะที่ขนน้ำมันผ่านช่องแคบฮอร์มุสมาที่เราบอกว่ารัฐบาลไทยไปเจรจาใช่ไหมเจรจาให้ทางอิหร่านปล่อยนะก็เป็นฝีไม้ฝีมือของท่านเสียศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเราก็ชื่นชมท่านมากๆเลยนะครับท่านชัยชนะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เรือลำเนี้ยมันถึงเมืองไทยแล้วนะถึงศรีราชาแล้วนะเฮ้ยแต่ทำไมก่อนมาถึงเราแวะไปที่สิงคโปร์วะเพื่อส่งน้ำมัน 70,000 ล้านลิตรที่สิงคโปร์ก่อนแล้วค่อยมาถึงที่ประเทศไทยฟังเสียงบางช่วงบางตอนสั้นๆฮะเดี๋ยวมาสรุปครับ มีเรือลำหนึ่งนะครับก่อนจะเข้าไทยเนี่ยซึ่งบรรทุกน้ำมันอยู่ 180,000 ล้านลิตรนะครับก่อนจะเข้าไทยก็ไปขึ้นที่สิงคโปร์ก่อนจำนวน 70,000 ลิตร 70,000 ล้านลิตรนะครับแล้วก็มาถึงไทยเมื่อวานมีน้ำมันมา 110,000 ล้านลิตรเพราะฉะนั้นผมมีข้อสงสัยว่าทราบดีอยู่ว่าทางบริษัทบางจากเนี่ยก็สามารถไปขายที่สิงคโปร์ได้ก่อนที่จะมาขายไทยแต่สิ่งที่ผมมีความสงสัยก็คือว่าในเมื่อรัฐบาลแถลงว่าในจำนวนเรือ2 ลำนี้รัฐบาลไทยเป็นผู้เจรจาเองที่จะได้น้ำมันมาเนี่ยทำไมเรือ2 ลำนี้มีเรือลำหนึ่งเนี่ยถึงวิ่งไปประเทศสิงคโปร์ก่อนเข้าไทยอันนี้นี่คือคำถามนะครับปรากฏว่าทางบางจากที่เป็นฝ่ายขนน้ำมันเข้ามานะชี้แจงแบบนี้บอกว่าการขนส่งน้ำมันแบบนี้เรียกว่า co-loading หรือการแชร์เรือกันมาความหมายคือเรือมันลำใหญ่ใช่ไหมบางทีเขาก็ไม่ได้เต็มลำใช่ไหมเขาก็อาจจะมีแชร์ใช่ไหมบริษัทนี้อาจจะขอพื้นที่กี่หมื่นล้านลิตรก็ว่าไปนี่กี่หมื่นล้านลิตรมันเป็น co-sharing มันเป็นโลจิสติกใช่มันเป็นโลจิสติกมันเป็นเงื่อนไขที่เขาจ้างเรือลำนี้มาและเขาบอกมีการแจ้งกระทรวงพลังงานก่อนหน้านี้แล้วนี่ทางบางจากโพสต์มาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่มันไม่จบไงพอชี้แจงชาวเน็ตบางคนก็ตั้งคำถามบอกเฮ้ยมันเป็นน้ำมันที่รัฐบาลไทยอ้างว่าเราเป็นคนไปเจรจามาไม่ใช่เหรอวะไปเจรจามานี่คือนี่เขาบอกงี้นะเจรจามาเพื่อที่จะมาช่วยปากท้องให้กับคนไทยนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะก็เลยคำถามแล้วถ้าสมมติไปเจรจามาทำไมเรือลำนี้มันไม่ใช่เป็นน้ำมันของไทยทั้งหมดล่ะทำไมไปโคโลดิ้งกับบริษัทอื่นซึ่งมันก็เลยเกิดคำถามตรงนี้ขึ้นมาพี่เทพไทยแสดงความคิดเห็นไหมนี่คือเป็นคำถามคือนิดเดียวสั้นๆครับเพราะผมคือจะคิดอย่างนั้นจะคิดอย่างนั้นก็ได้ก็สมมติอย่างนี้กันเหมือนกับคนนั่งรถมาในคันหนึ่งใช่ไหม10 คนแล้วก็มีคนพลอยอาศัยมา3 คนด้วยแล้วมาเจอด่านเรียกค่าคุ้มครองแล้วตำรวจก็ไปเจรจาให้ในฐานะที่ว่าเคยรู้จักกับเจ้าของรถแล้วก็ปล่อยมาอีก3 คนก็ได้ประโยชน์ด้วยไงอันนี้ก็เหมือนกันไงสมมุติว่าเรือลำนี้บรรทุกมามันทำสัญญาล่วงหน้าต้องนานอยู่แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นของไทยแล้วมันก็ติดกับรัฐบาลไทยก็เจรจาพอเจรจาก็ทางนั้นก็ได้อันนี้ส่งไปด้วยแล้วก็แวะขึ้นกลางทางอันนี้ถ้าพูดตรงไปตรงมาแบบธรรมดานะแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยจริงคุณอุตส่าห์ออกแรงไปพูดถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณไปทำประโยชน์ให้กับสิงคโปร์ทำไมมันต้องของไทยทั้งหมดสิมาอันนี้คือที่ชาวเน็ตเขาถามใช่ซึ่งผมถามว่าคนแล้วแต่ใครมุมมองไงถ้ามองในมุมนั้นได้ถ้ามองในมองว่าเฮ้ยคุณเขาคุยกันมาแล้วคุณไปทำให้กับสิงคโปร์ทำไมอันนี้มันสินค้าไทยส่วนหนึ่งของไทยถ้ารู้เป็นสิงคโปร์คุณไม่ต้องไปออกแรงก็ได้อย่างนี้คิดอย่างนี้ก็ได้คือมันคิดได้แหละแต่ว่าสิ่งที่คุณเทพไทยพูดนั้นมีเหตุผลนะคุณโบคิดไงสั้นๆนิดเดียวไม่มีประเด็นไม่มีอะไรจะเติมมันอยู่ที่ข้อเท็จจริงใช่ข้อเท็จจริงโคโลดิ้งก็ยกตัวอย่างที่เวลาผมสั่งของจากต่างประเทศเนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่า full container load เนาะก็คือตู้คอนเทนเนอร์20 ฟุต40 ฟุตเนี่ยถ้า full container load ความหมายคืออะไรผมเป็นเจ้าเดียวผมจะใส่เท่าไหร่ก็ได้แต่ผมเหมาตู้แต่บางทีเราไม่ใช่เราเป็น LCL ถูกต้องไหมฮะก็เป็นไม่เต็มก็คือเราขอพื้นที่นิดนึงบริษัทมันก็สามารถที่จะไปจ้างพี่โบมีของมาไหมซึ่งมันเป็นปกติของโลจิสติกเราโบคิดว่าปฏิบัติการอะไรนะการดำเนินการระดับนี้ในบริษัทระดับนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ผิดปกตินะใช่ครับโอเคก็จบในประเด็นนี้ไปนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งผมไปต่อเลยนะพี่เทพไทยทำไมรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อีกคนหนึ่งโผล่ไปร่วมรัฐบาลเป็นข่าวใช่ไหมรัฐบาลเป็นประเด็นฮือฮาคุณสุปจีครับ
นะดึงขุนพลเศรษฐกิจไปร่วม Dream Team เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กับรัฐบาลในการดูแลประชาชน แต่ช็อกเขาบอกว่าไปเจอชื่อคนหนึ่งชื่อว่าคุณวีรพงษ์ประภาซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เราทำลูกศรชี้แบบนี้ ชื่อเล่นชื่อว่าคุณอาร์ตโผล่ไปร่วมทีมด้วยครับ ทั้งที่พรรคต้นสังกัดเป็นฝ่ายค้านนะฮะพรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านนะครับ ประเด็นนี้นะฮะเขาบอกว่างงนะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคยังตกใจเพราะว่ารู้พร้อมๆกันกับสื่อนี่แหละครับไม่เคยรู้มาก่อนหน้านี้ไม่มีการไปอะไรนะไปพูดคุยกันมาก่อนอยู่ดีๆไปโผล่แบบนี้ ซึ่งคุณสาธิตปิตุเตชะคนของพรรคประชาธิปัตย์ท่านก็ให้สัมภาษณ์กับพี่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์นะฮะรายการเจาะลึกทั่วไทยกับคุณอมรรัตน์มหิทธิรุกนี่นะครับยอมรับว่าไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนไม่ทราบเป็นการล่วงหน้าทราบข่าวจากสื่อไปพร้อมๆกันแหละครับเขาบอกว่ายอมรับว่าช็อกพอสมควรเนื่องจากว่าคุณวีรพงษ์คุณอาร์ตคนเนี้ยยังมีตำแหน่งสำคัญเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ดูแลด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศอยู่ด้วยเขาบอกเขาอาจจะคิดมั้ยคือคุณสาธิตพูดนะบอกว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าคนเจนนี้อาจจะมีแนวคิดที่แหวกแนวไปจากกรอบเดิมๆโดยมักจะมุ่งเน้นไปที่การทำงานในสิ่งที่ตัวเองมีความเชี่ยวชาญและให้แสดงฝีมือเป็นหลักมากกว่าแต่ถามจริงๆเนี่ยคุณสาธิตเขาก็มองว่าคุณวีรพงษ์เป็นคนหนุ่มที่มีความสามารถและตั้งใจทำงานและการไปช่วยงานรัฐบาลเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ทำได้หากต้องการใช้ความรู้ความสามารถแต่ในมิติทางการเมืองถือว่าผิดมารยาทและผิดจุดยืนของพรรคอย่างแรงและในฝั่งของคนที่ชวนไปนั้นตามมารยาททางการเมืองแล้วถือว่าไม่ควรทำมองในมุมบวกคือเฮ้ยนี่ไงรัฐบาลดึงคนของฝ่ายค้านไปของพรรคโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ก็สะท้อนให้เห็นแล้วไงว่าเฮ้ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาคัดคนที่เกรดดีๆมาอยู่ร่วมพรรคกันทั้งนั้นเลยนะแต่อีกมุมนึงก็มองว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะดึงจากตรงข้ามมามันย้อนแย้งไปหรือเปล่าอันนี้สิทธิ์เก่าเนาะไม่ให้สิทธิ์เก่าวิเคราะห์หน่อยคุณเทพไทยมองประเด็นนี้ยังไงครับก็แล้วแต่จะมองนะมันก็มองได้หลายแบบอะการเมืองยุคนี้ก็คือหมายความว่าก็อาจจะมองว่าโอเคคุณวีรพงษ์คนรุ่นใหม่ก็ได้ไปช่วยเหลือประเทศชาติอาจจะเขาไม่มีอะไรผูกพันกับพรรคมากคือเขาเป็นแค่รองหัวหน้าและก็ไม่ได้เป็นสสถ้าเป็นสสก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่งก็ได้แต่ว่าถ้าอีมองว่าเฮ้ยมารยาททางการเมืองเฮ้ยคุณอยู่พรรคนี้แล้วคุณไปช่วยเขาได้อย่างไรเขาก็อาจจะบอกอีกว่าเขาช่วยในฐานะส่วนตัวได้อีกไหมล่ะอันนี้ผมไม่รู้ปัญหาภายในของพรรคประชาธิปัตย์นะว่าเขาวางระดับกันยังไงเราไม่รู้ไงเขาอาจจะคิดว่าคนที่ไม่เป็นสสก็ถือว่าอิสระแต่ว่าเขาเป็นรองหัวหน้าพรรคไงแต่ว่าหัวหน้าพรรคที่เขาไม่ได้ลงสสเพราะเขาขาดคุณสมบัติตอนลงสสแต่ถามว่าเขาผิดใจอะไรกับพรรคประชาธิปัตย์ไหมผมก็ที่เห็นผมก็เห็นเขาไปช่วยน้ำท่วมที่หาดใหญ่เขาก็ไปกับคุณจุลีไปกับคุณพิษเขาเป็นคนหาดใหญ่ไงแต่ว่าก่อนหน้านี้แต่ก่อนที่คุณอภิสิทธิ์จะเชิญมาช่วยเนี่ยเขาก็เป็นผู้แทนการค้าอะไรเขามีบทบาทอยู่แล้วแหละหรืออาจจะเป็นทีมเดิมที่เขาเคยทำก่อนที่จะเข้าประชาธิปัตย์ชวนเขาไปแล้วไปสานต่องานแล้วที่ไปนี่ก็อาจจะไปเป็นในฐานะที่ปรึกษาไปฟังความเห็นเขาก่อนคือมันยังไม่มีคำสั่งอะไรมันเป็นเรื่องเป็นราวไว้ผมวิเคราะห์ไปก็เดี๋ยวผิดถูกอีกเอาอย่างนี้ทางการเมืองคุณสาธิตบอกว่านี่คือเสียมารยาทผิดมารยาทมันไม่ควรทำแล้วเขาไปทำเขาก็อาจจะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงดีกว่าผมถามคุณผู้ชมก่อนที่จะไปถามคุณโบคุณคิดว่านี่คือผิดมารยาททางการเมืองหรือเปล่าผิดพิมพ์หนึ่งไม่ผิดพิมพ์สองเมื่อคนสับสนหมดแล้วพิมพ์หนึ่งพิมพ์สองหลายเรื่องแล้วก็ทีละประเด็นจบไปไงคุณเอา3-4มั่งดิจบไปไงคุณเอา3-4มั่งนี่5-6อะไรเงี้ยเสียมารยาททางการเมืองไหมเสียมารยาทไหมพิมพ์หนึ่งไม่เสียมารยาทพิมพ์สองอยากรู้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรในประเด็นนี้แต่ผมตกใจเท่านั้นเองเมื่อกี้วัวกับหมาก็1-2โบกับผมก็1-2อันนี้1-2คุณก็โถตายแล้วอย่างนี้คุณมาก็แสดงงดออกเสียงไง78ทำบัตรเสียคุณโบออกตัวว่าจะไม่คอมเมนต์เรื่องนี้คือโบคิดว่าก็ตามที่พี่เทพไทยพูดก็ครบถ้วนอยู่แล้วค่ะเห็นไหมโบรู้สึกว่าเขาแค่ลืมลาออกหรือเปล่าคือเนื่องจากเนี่ยเมื่อกี้ว่าเพิ่งได้ข้อมูลอยู่หยกไงว่าอะไรนะถูกตัดสิทธิ์ด้วยเหรอคะเขาไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไงก็คือแล้วก็เลยไปสมัครสสไม่ได้แต่ว่ามันยังปัญหามันคือยังมีตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคอยู่โบก็คิดว่ามันคือเนี่ยแหละจริงๆแล้วมันอาจจะประเด็นว่าลืมลาออกหรือเปล่าหรือไม่ต้องฟังเขาพูดหรือไม่เขาก็บอกว่าเขาก็ไปแค่ไปฟังไงเขายังไม่ได้แต่งตั้งไงเพราะคำสั่งยังไม่ออกไงใช่ไหมแล้วก็ผูกพันเขาอาจจะลูกติดพันเพราะเขาเคย
ทำงานเป็นผู้แทนการค้าก่อนที่มาอยู่ประชาธิปัตย์ อ๋ออั อันนี้ทีมเก่าสตาฟเก่าเขาหรือเปล่าไปอะไรอย่างเงี้ย มันมีดีเทล มันเยอะรายละเอียดเยอะ ค่ะ วิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ถูกความน่าเชื่อถือในฐานะนักวิเคราะห์อิสระมันจะเสียหายนะคุณทิน ไว้ถามเจ้าตัว คุณ เขาดีกว่าเนาะ ทำให้ผมเสียเครดิตได้ไม่ได้ ผมแค่อยากรู้ เพราะว่า อ๋อ ถ้า เหรอ สมมติเกิดพรรคประชาธิปัตย์รู้ความหมายคือถ้าท่านสาธิตรู้เขาก็คุณสาธิตก็เป็นผู้ เดี๋ยวก็ต้อง หลั เรียกไปคุย ผู้ใหญ่ ผมว่านะ ไม่แต่หมายถึงว่าถ้ารู้ก่อนถูกต้องไหมฮะคุณอภิสิทธิ์รู้ก่อนบอกเนี่ยผมจะอย่างนี้นะผมเชื่อว่า reaction จะไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกนึกออกมาออกมามันก็จบไงแต่อันนี้คือคุณอภิสิทธิ์บอกตกใจรู้พร้อมข่าว คุณสาธิตก็บอกรู้พร้อมข่าวเอ้า แล้วถ้าแกบอกพอดีผมไปสังเกตการณ์ในเพื่อนผมไปประชุมแล้วผมก็กินกาแฟด้วย ผมยังไม่ได้ก็ไม่ได้แต่งตั้งผมเนี่ยแล้วผมยังไม่ได้บอกถ้าผมแต่เขาแต่งตั้งผมแล้วผมก็บอกอะไรก็ได้อีกอ่ะเหตุผลนี้ก็ได้อีก คือรอให้มันเสด็จน้ำใช่ไหมว่าหนึ่งเขาแต่งตั้งจริงไหมถ้าจริงไหมเนี่ยรับหรือไม่รับถ้ารับแล้วแต่งตั้งแล้วมาลาออกไหม ถ้าตัดภาพออกมาเป็นคนของพรรคกล้าทำไปนั่งอยู่ตรงนี้ เราจะวิเคราะห์ยังไงอ่ะผมถามว่าถ้าสมมติมันไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์แต่พรรคกล้าทำมาจะวิเคราะห์แบบนี้เหมือนเดิ ก็ ม เห็นพรรคกล้าทำวันนี้ไปไม่ใช่พรรคกล้าทำเนี่ยนะเอาวันนี้พรรคนู้นผมเห็นพรรคส้มพรรคส้มไปครูจวง ผมเห็นข่าวนะ ไปอยู่รัฐมนตรีช่วยพรรคเพื่อไทยอยู่ที่รัฐมนตรีช่วยศึกษาเห็นเบอร์แต่ไม่รู้อาจจะไปแสดงความยินดีก็ได้อีกใช่ไหมล่ะไม่ได้นั่งโต๊ะแบบนี้เนาะไม่ได้นั่งโต๊ะที่ ไม่ได้นั่งประชุม ใช่ไหมไม่ได้ ไอ้ประชุมก็อันนี้ก็เป็นไปได้ไปแสดงความยินดีแล้วก็ แล้วไปนั่งโต๊ะประชุมกินกาแฟโต๊ะประชุม ห้องรับรองไงเป็นไปได้อีกไหมล่ะ จริงนี่อย่างนี้เลยนี่ในแสดงความยินดี อาจจะมาความยินดีแล้วก็มาโอเคมานั่งรับรองห้องรับรองนี้ได้ โอเค คือมันมองได้หลายมุมนะเอาอย่างนี้เอารอให้เขาชี้แจงดีกว่ามั้งนะมันจะได้ไม่ผิด โอเคนิดเดียวคุณผู้ชมไปต่อนะอีกนิดนึงคือพูดถึงกระทรวงศึกษาธิการเราไปกระทรวงอวกันหน่อยไหมฮะเป็นที่ฮือฮานะฮะอาจารย์ยศชนันท์อาจารย์เชนเนี่ยต้องบอกก่อนนี่เป็นมูฟที่เราก็รอว่าประเทศไทยเราจะเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมหรืออะไรบ้างได้หรือเปล่าคุณโบการศึกษาของไทยจริงๆเรามีคนเก่งๆเยอะในประเทศเราก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่อาจารย์เชนได้มาดูตรงกระทรวงที่ดูนวัตกรรมโดยตรง เพราะว่าอาจารย์เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะวิศวกรรมชีวภาพหรือว่าสายที่จบมาแล้วก็ถึงขั้นศาสตราจารย์นะคะบอกก็คิดว่าน่าจะทำอะไรได้เยอะ โดยเฉพาะตอนนี้ที่เราต้องอาศัยนวัตกรรมมาแก้วิกฤตเนอะไม่ว่าจะเรื่องพลาสติกเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาช่วยอะค่ะซึ่งผมเสริมคุณโบนะอันนี้คือที่เป็นฮือฮาเพราะคอมเมนเตอร์หลายคนก็บอกว่าชื่นชมอาจารย์เชนเพราะอาจารย์เชนพูดอยู่ประโยคนึงบอกว่าจะเปลี่ยนงานวิจัยเป็นรายได้ไม่ใช่วิจัยอย่างเดียวแล้วไงคือถ้าเราเอาวิจัยของเราเก่งเราเอาวิจัยเนี่ยเปลี่ยนเป็นรายได้นำเข้าสู่ประเทศอันนี้มันเป็นมูฟที่ผมเชื่อว่ามันก็คือฮาแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าตั้งใจทำจริงๆกับประเทศไทยเราไม่เป็นสองรองใครในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งไม่กี่วันก่อนอาจารย์เชนก็ไปผลักดันเรื่องนี้พูดง่ายๆคือหยิบของดีจากมหาวิทยาลัยมาทำให้เป็นธุรกิจของชาติด้วยการเอาอะไรนะจุลสาหร่ายสายพันธุ์ Chlorella vulgaris KU01 ไปสกัดเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินเพื่อลดมลพิษและอาจารย์เชนพยายามจะเปลี่ยนกระทรวงอวกลายเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจของประเทศนะอันนี้เจ๋งนะผมพูดตรงๆนะมันคือถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยเป็นเทรนด์ที่ต่อเนื่องมาว่าพยายามจะเอากระทรวงหลายๆกระทรวงให้มองตัวเองเป็นกระทรวงเศรษฐกิจอย่างพรรคภูมิใจไทยเขาบอกอย่างกระทรวงการต่างประเทศก็ต้องเป็นหนึ่งในเหมือนกับว่าเป็น part of the team เศรษฐกิจอะเป็นส่วนหนึ่งของทีมเศรษฐกิจใช่ไหมทั้งพาณิชย์เกษตรอะไรอะอุตสาหกรรมต่างๆทั้งหมดนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันก็ถูกต้องนะโอเคติดตามอาจารย์เชนมาตามอันนี้มูฟนี้นี่เอานะผมอยากจะรู้ว่าอาจารย์เจนมีผลงานอะไรเพราะว่าผมไม่ได้สนับสนุนให้อาจารย์เจนมาเป็นอวผมสนับสนุนให้เป็นรัฐมนตรีศึกษานู่นแต่ว่ากระทรวงใหญ่จะได้สร้างผลงานเยอะแล้วก็รางวางรากฐานในการศึกษาเขามีความรู้ความสามารถเยอะไอ้กระทรวงนี้มันเท่ากับทบวงมหาวิทยาลัยในอดีตผมว่ามันเบอร์ของอาจารย์เจนเนี่ยมันใหญ่กว่านี้เยอะควรนี้ก็ให้คนอื่นก็เป็นให้หนิมเป็นให้พิเศษเป็นพอเขาระดับแคนดิเดตนายกคนต่อไปเนี่ยต้องไปอยู่กระทรวงศึกษาถ้าทำเข้าเป้าเข้าประเด็นแล้วก็มีผลงานมันจะได้อัพเขาขึ้นเป็นนายกได้ในวันข้างหน้าไงแต่ถ้าดูตอนนี้นะทั้งสองท่านครับก็คือตอนนี้เพื่อไทยเนี่ยก็จะมีกระทรวงอวใช่ไหมฮะที่อาจารย์เชนแล้วก็กระทรวงศึกษาแล้วก็เป็นกระทรวงเกี่ยวกับมนุษย์เนาะแรงงานด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นแพ็คที่มันเกี่ยวกับคนวอลคิดว่ามันจัดแพ็กเกจได้ดีมากค่ะคือภูมิใจไทยให้กระทรวงเหล่านี้มันทำให้ภาพชัดว่าโอเคเนี่ยทุนมนุษย์
ก็คือเรื่องทุนมนุษย์เพื่อไทยไปดูแลนะ เรื่องเศรษฐกิจภูมิใจไทยดูแลมันก็เป็นการแบ่งแยกที่ชัดเจนดี ภูมิใจไทยไม่เอาเกษตรไปด้วยไงไปขวางอยู่ทำไมอ่ะเอาเกษตรไปแล้วก็เอากระทรวงสังคมมาให้เอากระทรวงสังคมมาให้พรรคเพื่อไทยให้หมดใช่ไหมล่ะแล้วไปติ่งอยู่กระทรวงเกษตรทำไมให้อาเจกผมไปเป็นว่าการอยู่อ่ะใช่ไหมล่ะผมนี่เห็นด้วยแบบคุณบอกว่าก็คือกระทรวงสังคมให้พรรคเพื่อไทยไปหมดแต่ว่าพอสุดท้ายกระทรวงเกษตรแล้วไหนๆเมื่อก่อนเห็นบอกว่าจะให้คุณสุปจีดูแลจะยึดจากผู้กองธรรมนัสเอาทำไปทำมาก็มาเป็นของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแล้วพอตอนแรกก็บอกว่าเอาละคุณจะบริหารกระทรวงเกษตรก็ได้แต่ว่าการกำกับรองนายกต้องรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจกำกับเพื่อจะได้เป็นเนื้อเดียวกันพอสุดท้ายอาจารย์เจนไปขอบอกว่าผมขอดูแลเองอีกเอาแล้วมันอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรแต่แสดงว่ามันหยวนไม่รู้ภาษาจีนเนี่ยหยวนอ่ะหยวนก็คืออะไรก็ได้ตอนแรกก็หลักการดีไงขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ไงแล้วตอนนี้พอเราลงไปก็บ้องกัญชาดีๆนั่นแหละนั่นแหละเริ่มเครียดแล้วนะคุณบอกไม่ได้ผมพูดเรื่องจริงไงคือผมเนี่ยถ้าหากว่าพรรคภูมิใจไทยก็อยากจะได้เศรษฐกิจเนี่ยนะเกษตรผลิตพาณิชย์ขายอุตสาหกรรมใช่ไหมก็ต้องเอาไปอย่างนี้อันนี้กระทรวงเศรษฐกิจแรงงานก็ถือว่ากระทรวงเศรษฐกิจด้วยซ้ำไปนะอุตสาหกรรมพวกนี้นะกระทรวงคมนาคมนี่ผมว่ายังไม่ถึงกับว่ากระทรวงเศรษฐกิจนะผมพูดจริงๆนะเศรษฐกิจนะเศรษฐกิจใช่ไหมงบเยอะเอาถ้าใช่ไหมคุณโบมันเปิดทางเศรษฐกิจอะคมนาคมถ้าหากกับกระทรวงเกษตรเนี่ยผมว่ากระทรวงเกษตรตรงกว่านะแต่สองกระทรวงนี้นะกระทรวงเกษตรเนี่ยเศรษฐกิจการตรงกว่ากระทรวงคมนาคมนะกระทรวงคมนาคมเป็นกระทรวงพัฒนาเป็นส่วนใหญ่แต่ว่างบประมาณเนี่ยเยอะกว่าไงกระทรวงเกษตรเองไงใครๆก็อยากแล้วจะให้อาเจกผมก็ยิ้มมาดิอย่างนี้เลยจากรูปปากเลยหมายถึงว่าจะได้มีงบประมาณในการไม่จะได้กินกาแฟที่นั่นอร่อยจะได้มีงบประมาณในการบริหารประเทศทำให้ประเทศชาติดีขึ้นดิเราต้องมีความหวังแน่นอนเราต้องมีความหวังเพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยก็ไม่ให้หรอกหรือยังไงก็ไม่ให้เพราะกระทรวงคมนาคมเขามีประสบการณ์มานานแล้วเอาเป็นว่านะครับก็ต้องรอดูต่อไปพรรคเพื่อไทยผมว่าเขาก็กำลังซุ่มทำอะไรอยู่เพื่อที่จะสร้างคนขึ้นมานะพรรคเพื่อไทย5 โมงแล้วเหรอไม่เขาออก5 โมง 15โอเค5 โมง 2 นาทีแล้วเขาบอกออก5 โมง 15 5 โมง 15ออกไงเพราะฉะนั้นมอบให้ก่อนเลยนี่มาขอบคุณครับคุณผู้ชมครับคุณโบครับขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเควเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเควเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเควเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างทกไม่เถียงต่อกันที่ยาดมฮะคุณโบอมเสร็จแล้วดมต่อขอบคุณครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถแต่วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับทางด้านของกระทรวงแรงงานของพรรคเพื่อไทยนี่เขาก็เตรียมแล้วนะเขาบอกใช่ไหมว่าเรียนจบเรียนได้งบจบได้งานนี่เรื่องของคนพรรคเพื่อไทยอันนี้แหละเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศชาตินะฮะคุณผู้ชมครับแล้วไม่ต้องมาบอกว่าเนี่ยติ่งอะไรนะอะไรเดอะแบกเพื่อไทยเดอะแบกอะก่อนหน้านี้ตอนที่เราวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยก็ด่าผมยับเหมือนกันทำไมคุณแบกอะแบกไอ้ขายของไม่กำลังจะบอกไงว่าเราน้องบอกอย่าพูดมากขายของไปก่อนผมกำลังจะลากมาสู่เรื่องของการเวลาคุณท้องอืดท้องเฟ้อ คุณต้องเจอเรื่องนี้ฮะคุณผู้ชมครับนี่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical อันนี้ดีจริงๆนะคะก่อนโบที่บอกปวดท้องกลางรายการแล้วพอเสร็จปุ๊บบอกดื่มแล้วหายเลยอันนี้คือไม่ได้เป็นการโฆษณาเกินจริง นี่ฮะคุณผู้ชมครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับขอบคุณมากๆครับ
ต่อกันที่ผงปรุงรสรสหนึ่งครับคุณผู้ชมครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสเนื้อรสหมูนะครับต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่งNo. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1แถม1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market รวมถึงฟู้ดแลนด์และซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับมอบให้กับทั้ง2ท่านนะครับท่านละ1 ขอบคุณค่ะ แพ็คนะครับขอบคุณมากครับรส ครับ ร้อนไหม ทำไมอ่ะ ถ้าร้อนก็ต้องมีแอร์ ร้อนอะแม่ ถ้ามีแอร์ก็ต้องเจอนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ Star Air ครับ เครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเรา ไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดี่ยวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วนะครับเงียบมั่นใจได้ถึงความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาว แถมช่วยประหยัดพลังงานและสำหรับใครที่กังวลเรื่องค่าไฟช่วงหน้าร้อน ไม่ต้องห่วงครับ Star Air มี Air Solar Hybrid นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับประหยัดค่าไฟได้ 60% คิดถึงแอร์ตัวใหม่ต้อง Star Air ครับสนใจติดต่อได้ที่ Line@ นะฮะ Line Official ของเขา @Star Air แอร์ตัวนี้มีคำว่า E ติดท้ายด้วยนะฮะ Star Air หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสามารถค้นหาตัวแทนจำหน่ายได้ใกล้บ้านท่านที่ www.starair.com ขอบคุณครับ หมดแล้วเหรอ นิดเดียว นี่ผมไปสปีดแบบคูณ 2 แล้วเนี่ย หายใจแทบไม่ทัน นี่คือบ็อกเซตของถกไม่เถียงครบรอบ 5 ปีนะครับ คุณผู้ชมครับ มี 3 ไอเทมแรร์อยู่ในนี้นะฮะ ก็คือไอเทมพิเศษสุดหายากนะครับ 799 บาทเท่านั้นมีจำนวนจำกัดสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นะฮะ ใน 3 ไอเทมนี้มีทั้งหมด 3 ชิ้นที่เป็นสิ่งที่เราภูมิใจนำเสนอ อันแรกคือเสื้อ นี่คือเสื้อแบบเจอร์ซี่สไตล์นี่นะฮะ จริงๆ มูลค่าขายนะฮะ 690 บาท 690 บาทนะครับ นี่คือราคาที่ Grand Sport เขาตั้งมานะฮะ ราคาเนื้อผ้าดีๆ มากๆเลยนะครับ เจอร์ซี่แบบนี้นะครับเสื้อถกไม่เถียงเนื้อครีมบ้าๆนี่นะ600พี่เทพนี่พี่เทพไทยรีบไปนะครับพี่เทพไทยรีบนะครับเอาละสติ๊กเกอร์นะครับนี่คือทินน้อยร้อยอาชีพนะครับนี่สติ๊กเกอร์ไว้แต่หน้าโทรศัพท์นะครับโอเคจบตอนนี้ฮะนี่คือครับ อันนี้ครับกล่องยาดมสมุนไพรนะฮะนี่คือยาดมแล้วเถียงต่อได้นะครับในนี้เป็นยาดมสมุนไพรตามังกรทองจากเวยาโนสดนะครับนี่ครับ ทุกอย่างรวมกันแล้วราคาไม่ถึงเท่าที่ขาย เอ้ย เพราะว่าอันนี้ติดลบ เทปอันนี้แหมคุณสติ๊กเกอร์ผมติดลบเหรอมีคนเขาอยากจะเอาไปติดหน้าบ้านอ่ะไว้ไล่ผีอ่ะกันผีแม่ไม้ สวยค่ะสวย799 บาทนะครับคุณผู้ชมกิฟต์เซตแบบนี้สแกนเคอร์โค้ดนะครับนี่โอเคจบมีความเคลื่อนไหวคุณอนุทินชาญวิริกุลอย่างไรเปิดให้หมดทีเดียวเลยเปิดเอายังไงอะเกิดอะไรขึ้นเอามาแล้วต้องเรียนว่าผมได้รับคำพูดที่ทำให้เรากล้าตัดสินใจ และก็สามารถตัดสินใจในสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยของเราเป็นที่เกรงขามได้รับชัยชนะในการต่อสู้รักษาบ้านเมืองของเราก็เป็นเสียงกระซิบจากผู้บัญชาการทหารอากาศท่านนี้ครับส่วนจะกระซิบว่าอย่างไงก็เดี๋ยวขอเก็บไว้2 คนนะครับก็ในโอกาสนี้ก็ขอเชิญทุกท่านร่วมอวยพรเพื่อความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองและความสถิตสถาพรของกองทัพไทยซึ่งรวมไปถึงทั้ง4เหล่าทัพและกองทัพอากาศไทยซึ่งเป็นเจ้าภาพของงานในวันนี้สืบไปครับกราบขอบพระคุณครับ ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกว่าครม.ชุดนี้มีแต่ลูกเทพแล้วจะทำงานได้จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับท่านนายกลูกเทพไม่มีลูกมาร ท่านนายกท่านธรรมนัสเป็นไงบ้างครับเพื่อนยังดีกันอยู่ไหมครับท่านนายกท่านนายกคุยกับท่านธรรมนัสเป็นยังไงบ้างครับนี่แหละครับอันแรกท่านไปที่งานกองทัพอากาศใช่ไหมฮะเราก็เลยพูดบางช่วงบางตอนนะครับส่วนอันนี้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ก่อนขึ้นรถนะครับก็คือคุณเสรีพิสุทธิ์เมื่อวานนี้พูดบอกว่าเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมีลูกเทพเยอะท่านก็เลยสวนกลับท่านเสรีพิสุทธิ์แบบนิ่มๆซอฟต์สไตล์ของท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับเอาแหละ
เราก็ไม่รู้นะว่าสงกรานต์สุดท้ายสุดเนี่ยน้ำมันจะลดลงมาหรือเปล่าแต่คุณโบหมอไม่ควรลดด้วยเหตุที่ว่ามันไม่ใช่เป็นราคาที่ ด้วยเหตุ แท้จ ที่ ริง ว่ามัน โอเค มันไม่มีเงินจ่ายต้องช่วยประชาชนต้องเน้นช่วยประชาชน ต้องเน้นช่วยประชาชนพี่เทพไทยอีกนิดเดียวผมยังมีโควต้าเวลาอีกที่ยังไม่รีบ ไปแล้ว10 แล้ว อ่ะ 10 นาทีแล้ว รีบไปเหรอ รีบไปแล้ว รีบไปใช่ไหม ผมเอ็นใจคุณอนุทินเมื่อกี้แกร้องให้บ่อยคุณอนุทินบ่อน้ำตาตื้นมากเลยเป็นคนเซนซิทีฟมาก จริงเปล่า นะจริง มีคนตั้งฉายา ฉายาว่าอะไร ขับเครื่องบิน กินอยู่หรูไม่รู้ไม่ชี้ขี้ร้อง อันนี้ใครตั้งให้ คิดเดี๋ยวนี้แน่เลย คิดเดี๋ยวสดเลยสดเลย ไม่พอเห็นเมื่อกี้อะใช่ไหมชอบกับเครื่องบินใช่ไหมกินยูเนี่ยโอเคแกอย่างดีเลยนะแล้วเวลาถามเองกูเมื่อกี้แม่แกก็ไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็สุดท้ายก็ขี้ร้อง แต่ ไห้ ที่โบสงสัยคือ คืออะไร อะไรที่มันเป็นตัวทริกเกอร์มากกว่า เพราะว่าเวลาคนเราพูดอะไรแล้วอยู่ดีมันกึกแล้วมันต้องจะร้องไห้ออกมาเนี่ย อะไรเป็นตัว มัน ใช่ไหม ใช่มันจะอยู่ว่าอะไรที่มันสะกิดใจแล้วสำหรับเรื่องเนี้ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับทหาร มีเรื่องเกี่ยวกับอธิปไตย แล้วโบเดาว่าอาจจะมีอะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจอ่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าท่านที่มากระซิบ ที่ทำให้ กระซิบข้างหูกระซิบว่าอะไร คือโบคิดว่าเวลาทหารพูดกับผู้นำอ่ะมันมีไม่กี่เรื่องหรอกที่เขาจะพูดเพื่อให้ผู้นำตัดสินใจอ่ะก็อาจจะลองไปตีความกันต่อ บ่อน้ำตาตื้นไม่มีอะไรหรอกบ่อน้ำตาตื้นเพื่อนผมรู้จักอยู่ดีฉันเขาเป็นคนจิตใจดี ใจอ่อน จิตใจดีจิตใจอ่อนโอเค ผม จิต รู้ ใจ พี่ อ่อ นั่ น งไม่ติดละ ฮะ พี่นั่งไม่ติดละผม ไปโอเค พี่จะมุกก่อนไหม ไปด้วยกันนี่มาด้วยกันไปด้วยกันไป ไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลยไปด้วยกันไปด้วยกัน เอาอย่างนี้พี่เทพไทยแป๊บหนึ่งนะผมติดประเด็นหนึ่งเกาะพะงัน ผมสัญญากลับมาผมจะพูดประเด็นนี้เกาะพะงันเรามีภาพปะพอดีน้องจูผมทำข้อมูลไม่มีใช่ไหมเอาไม่เป็นไรเกาะพะงันเอาแค่ภาพนิดเดียวสั้นๆโปรยไว้นิดนึงเพราะผมจริงๆผมคุยกับพี่เทพไทยว่า 17:15 นาทีนิดเดียวสั้นๆมีไหมเอาขึ้นมานะครับคุณผู้ชมอันเนี้ยมันเป็นกระแสแล้วมีคนพูดถึงเยอะมากแล้วนะครับความหมายคืออะไรความหมายคือตอนนี้เกาะพะงันเนี่ยเขาบอกว่าคนอิสราเอลไปอยู่เยอะมากแล้วกลายเป็นว่ามีทั้งโรงเรียนมีทั้งร้านค้ามีทั้งอะไรกลายเป็นว่ามันเป็นเมืองที่เกาะที่กลายเป็นเทลอาวีฟ2หรือเปล่าเขาตั้งคำถามแบบนี้นะครับแล้วปล่อยให้มาเป็นอย่างนี้ยคนในพื้นที่เองเขาก็ไม่สบายใจ อันนี้ต้องมาดูนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวที่ปลายใช่ไหมพอหน้าร้อนก็ไปอยู่ที่เกาะพอเข้าสู่หน้าหนาวกลับไปที่ปลายหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ก็ต้องติดตามเดี๋ยวผมขออนุญาตทดไว้ก่อนแล้วกันพอดีมีคนรู้จักเพิ่งลงไปแล้วเขาเพิ่งส่งข้อมูลกลับมาเขาบอกว่า 90% ของเกาะนี้เป็นชาวต่างชาติหมดเลยแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลยโดยเฉพาะชาวยิวที่เขาอาจจะหนีร้อนมาเพิ่งหนาวเนาะเพราะเขามีปัญหาที่นู่นนะครับแต่ว่าถ้ามาแบบถูกต้องถ้ามาแบบไม่มีปัญหาเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่หลายๆอย่างมันดูประหลาดบนเกาะแห่งนี้แล้วแน่นอนฮะในพื้นที่ถ้าไม่มีคนที่อำนวยความสะดวกให้มันจะทำขนาดนี้ได้หรือเปล่าผมขอติดไว้นะครับโอกาสหน้าพี่เทพไทย ครับ ตอนนี้ก็ จะไปหาข้อมูลมา แต่อะไรนะทีมงานทำไมนะโอเคทีมงานรีบกลับไม่ใช่คุณเทพไทย โอเค ณเทพไทยรอด ผมอาศัยเข้าไป คุณอาศัยนะ โอเค พี่โบครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามทั้งหมดนี้คือถมไปเถียงสวัสดีใหม่ไทยล่วงหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ